ไม่มีเส้นจราจรนะครับยังสามารถนำทางแล้วก็ใช้ออโต้สเตียร์ได้ด้วยนะที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่117 วัตต์อาวร์ต่อกิโลเมตรนะครับก็ลองกดดูปึ๊บไม่เกิดอะไรขึ้นก็เป็นเซฟตี้นะคะเป็นไงครับที่ชาร์จโล่งๆเลยไม่ต้องกลัวใครมาแย่งนะครับอันนี้ให้ดูอุณหภูมิตัวสายชาร์จนะครับอุณหภูมิสายชาร์จอยู่ประมาณ38 องศาอันนี้นะครับบริเวณรอบๆ Tesla Supercharger ที่เซ็นทรัลลำปางนะครับหักหลบออกไปด้านขวาตัวรถ Tesla นี่คือช่วยดึงกลับเข้ามาให้เข้าเลนด้วยนะครับสว่างดีมากๆจนต้องถ่ายซ้ำให้ดูนะครับคิดว่าน่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะครับก็คือตรงนี้ใครเนี่ยจะซื้อให้พ่อหรือแม่ที่แบบไม่อยากให้ต้องวุ่นวายไปโหลดแอปหลายแอปนะครับแล้วต้องไปถึงสถานีชาร์จต้องคอยเปิดแอปนี้มาสแกนของ Tesla เนี่ยใช้งานสะดวกมากๆนะครับสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go นะคะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% นะคะจากค่าย Tesla Model Y Long Range นั่นเองนะคะไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เราขับ Tesla Model Y แต่ก็เป็นอีกครั้งที่เราอยากจะมาลองขับอีกรอบนะเพราะว่าถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่เป็น SUV ที่ประทับใจเราไม่ใช่น้อยเลยนะคะเราเคยมีเอาตัว Rear Wheel Drive สีแดงเนี่ยไปรีวิวมาด้วยนะคะสามารถไปชมในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะมีทั้งพาไปแคมปิ้งแล้วก็รีวิวภายนอกภายในนะคะนอนในรถกันเลยแล้วก็ตอนที่เราไปยุโรปเองเนี่ยเราก็เคยเอาขับ Tesla Model Y นะไปเช่าที่นั่นก็ยังถือว่าแบบเฮ้ยเป็นคันที่แบบประทับใจในหลายๆเรื่องวันนี้ก็ได้โอกาสดีนะคะจากทาง Tesla Thailand ให้รถเรามารีวิวรอบนี้เนี่ยจะเป็นตัว All Wheel Drive Long Range นะคะเป็น Dual Motorสำหรับสมรรถนะเนี่ยคันนี้เนี่ยจาก0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้ภายในเวลาเพียง 5 วินาทีก็ถือว่าเป็น SUV ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะแรงม้าที่ให้มาเนี่ยก็514 แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึง493 นิวตันเมตรสำหรับแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นลิเธียมไอออน NMC 75 กิโลวัตต์อาวร์ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยตามมาตรฐานของ WLTP เนี่ยจะอยู่ที่533 กิโลเมตรนะคะก็เป็นคันที่ถือว่าระยะทางเนี่ยก็เหมาะกับการขับทางไกลด้วยนะคะแถมยังชาร์จเร็วอีกต่างหากนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับฟาสต์ชาร์จได้สูงสุด250 กิโลวัตต์ซึ่งอย่างที่วันนี้นะคะเราจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยเราก็สามารถแวะชาร์จที่ Tesla Supercharger เช่นที่กำแพงเพชรได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางไกลเนี่ยแวะชาร์จก็ชาร์จแป๊บเดียวเพราะว่าชาร์จเร็วนะคะก็เดินทางต่อได้เลยถือว่าสะดวกมากและตัว Tesla Model Y Long Range เนี่ยตัวนี้นะคะราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,49,000 บาทอันนั้นเนี่ยตัวตั้งต้นเขาจะเป็นสีดำล้อ 19 นิ้วแต่ถ้าอยากได้แบบนี้นะคะเพิ่มเงิน 50,000 บาทสำหรับสีขาวแล้วก็ตัวล้อเนี่ยในรูปเนี่ยเป็นล้อ Induction 20 นิ้วนะคะนี่ก็เพิ่มอีก 80,000 บาทนอกเหนือจากที่เห็นภายนอกแล้วเนี่ยนะคะคันที่อยู่กับเราเนี่ยเขามีการอัปเกรดโดยการซื้อตัว Full Self Driving 244,000 บาทไว้ด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วที่ไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคือถ้าต้องการอัปเกรดเนี่ยอัปเกรดเป็นตัว Enhanced Auto Pilot ก็พออันนั้นเนี่ยก็จะจ่ายเพิ่มอยู่ที่ 122,000 บาทก็ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยนะดังนั้นเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะบวกกับระบบเรื่องของ Full Self Driving เนี่ยราคารวมเนี่ยจะเป็น 2,49,000 บวก 50,000 บวก 8,000 บวก 244,000 นะคะอยู่ที่ 2,423,000 บาทและเดี๋ยวเราลองมาดูรอบคันกันนิดนึงนะคะอย่างที่บอกไปเรื่องรีวิวภายนอกภายในของ Model Y สามารถไปดูในคลิปก่อนได้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้การเดินทางของเราก็จะมี cover นิดหน่อยด้วยก่อนไปเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็ยังเป็นส่วนที่เห็นแล้วเนี่ยรู้เลยนะว่าคันนี้คือ Tesla Model Y เริ่มจากตัวโลโก้นะคะที่ถือว่าทำออกมาแล้วมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะของ Tesla และไฟที่เป็น LED Matrix และสำหรับ Model Y ตัวปัจจุบันนะคะเขาก็ยังให้ตัว Ultrasonic มาอยู่นะเพราะว่าถ้าเป็น Model 3 Refresh เนี่ยไม่ได้ให้มาแล้วนะคะ
จุดเด่นที่สำคัญอีกอันนึงนะของคันนี้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของพื้นที่นะทั้งภายในที่กว้างขวางแล้วก็พื้นที่จัดเก็บของนะคะที่มีเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะเก็บของด้านหน้าก็ได้เก็บของด้านหลังและด้านหลังในข้างใต้ก็มีที่เก็บของอีกนะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าด้านหลังนี่ที่เก็บของกว้างขวางแล้วก็ลึกด้วยนะคะอย่างวันนี้เนี่ยเราก็มีบรรทุกปูนมาด้วยนะถุงละ20 กิโลทั้งหมด10ถุงนะคะ200 กิโลกรัมเท่าเดิมตรงข้างหลังเนี่ยจะบรรทุกอยู่ที่8ถุงนะคะก็160 กิโลแล้วก็เดี๋ยวมี40 กิโล2ถุงเนาะอยู่ข้างในห้องโดยสารด้วยนะคะจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีปูนเนี่ยสามารถใส่แครี่ออนตรงเนี้ยแนวตั้งแบบนี้สบายๆได้เลย3ใบนะคะแล้วก็ตรงนี้จริงๆก็ยังวางได้อีกนะคะอาจจะ2ใบตรงเนี้ยรวมเป็นสักประมาณ5ใบแล้วใช่แล้วก็ข้างใต้สามารถที่จะซ้อนข้างบนได้อีกหน่อยนึงใช่พื้นที่ใหญ่มากทุกทีนะเวลาเราบรรทุกปูนน่ะจะต้องแบ่งไปข้างหน้า4ละต่ำๆและที่ข้างหลังก็แทบจะแน่นสำหรับคันอื่นนี่ยังเหลือที่ตรงกลางอีกแล้วก็มีด้านใต้ด้วยนะคะซึ่งเจ้าพื้นที่ด้านใต้เนี่ยโหดูสีลึกมากเลยเดี๋ยวจะลองเอาใบแครี่ออนใส่ให้ดูนะใส่แนวตั้งยังได้เลยเนี่ยปิดได้ยังเหลือที่อีกขนาดใส่แครี่ออนลงไปแล้วอ่ะใช่แล้วก็หรือถ้าจะเป็นวางนอนเนี่ยก็สบายๆเลยเนี่ยยังเหลือที่อีกครึ่งคืบเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางกับครอบครัวนะคะมีลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงก็จะมีของที่ต้องขนไปค่อนข้างเยอะเนี่ยคันนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนตอนที่เราไปยุโรปนะเราก็เอาเคบินไซส์เนี่ยใส่ไว้ข้างล่างอันนึงนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยมีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่26กับ28นิ้วอ่ะรวมกันแล้ว3ใบก็วางข้างหลังยังพอเลยเพื่อความสะดวกนะคะบางทีเราต้องการที่จะพับเบาะด้านหน้านะสามารถที่จะเนี่ยค่ะกดจากปุ่มด้านหลังนี้ได้เลยนะครับใช่อันนี้เมื่อกี้กดไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะมีรูปที่เห็นชัดเจนเลยเนาะคือตัวเบาะหลังเนี่ยเขาแบ่งเป็น60-40อันนี้พอง้างออกมาแบบนี้ตัว40เนี่ยก็จะล้มไปด้านหน้าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว60ด้านนี้แต่เวลาเอากลับต้องไปดันมือนะครับกดปลดล็อกแบบไฟฟ้าแต่ว่าดันกลับต้องดันกลับเองใช่ดันกลับเองแล้วมันยังมีหลุมอยู่ข้างๆอีกนะครับคือที่เนี่ยมันเยอะมากจริงๆสำหรับโมเดล Y เนี่ยหลุมทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะคะที่เก็บของถ้าใครเคยดูคลิปรีวิวของเราอันที่แล้วนะคะเชงลงไปนั่งยังได้เลยเพราะฉะนั้นไอใบนี้น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดด้านหน้าดูกันสำหรับการเปิดกระโปรงหน้านะคะก็สามารถสั่งการเปิดกระโปรงเนี่ยได้ที่หน้าจอควบคุมภายในรถหรือว่าถ้าคุณผูกแอคเคาท์คุณกับแอปแล้วเนี่ยก็สามารถกดเปิดผ่านแอปได้เลยนะคะเปิดง่ายมากๆนะแทบไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะแล้วก็พื้นที่จัดเก็บตรงนี้นี่ลึกมากๆเลยนะคะตรงนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์สำหรับลากจูงในตัวนี้เอาไปหมุนเข้าด้านหน้าของรถก็ออกแบบมาให้ใส่ลงไปแล้วเนี่ยไม่ได้นูนขึ้นมานะคะสามารถใส่ของได้ง่ายอยู่เหมือนเดิมจัดน้องสักนิดหน่อยนะคะตรงนี้ก็ยังเหลือที่ข้างบนอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้ปิดได้แน่ๆเดี๋ยวจะปิดให้ดูด้วยนะเนี่ยใช้แค่ฝ่ามือกดลงไปเบาๆก็ปิดเรียบร้อยนะคะสนิทดีด้านหน้าใส่แครี่ออนได้นะคะใส่ของที่ใหญ่กว่าไซส์แครี่ออนได้เหมือนกันนะเช่นแบบผ้านวมเนี้ยใส่ได้และสำหรับการชาร์จที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยนอกเหนือจากจะชาร์จเร็วแล้วเนี่ยเขาก็ยังดีไซน์ให้ experience ในการชาร์จเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะก็มาถึงที่สเตชันแล้วเนี่ยจอดรถปุ๊บนะคะก็ถอดหัวชาร์จออกมาค่ะที่หัวชาร์จก็จะมีปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะเราก็เอาไปจ่อใกล้ๆแล้วก็กด1ทีเจ้าฝาชาร์จก็จะเปิดขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ไฟสัญลักษณ์เนี่ยเป็นสีขาวเราก็ทำการเสียบชาร์จได้เลยอันนี้ระหว่าง connecting นะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ขึ้นสีเขียวคือกำลังชาร์จอยู่
ง่ายมากๆเลยนะคะก็ไม่ต้องมานั่งเปิดแอปหรืออะไร ระหว่างที่ชาร์จอยู่เนี่ยไฟสีเขียวมันจะกระพริบนะคะพอชาร์จแบตเต็ม 100% เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวไม่กระพริบแล้วนะนิ่งๆแบบนี้เวลาเราถอดหัวชาร์จก็ง่ายมากนะคะกดที่ปุ่มเดิมเพื่อปลดล็อกนะคะพอเป็นสีขาวเราก็ถอดออกได้เลยค่ะแล้วก็เสียบเก็บแถมที่รถนะคะตัวฝาครอบชาร์จเนี่ยก็ปิดให้ลงมาเองด้วยนะคะอันนี้ก็สะดวกมากๆนะคะเพราะว่าหลายๆคนไม่รู้เหมือนเราหรือเปล่านะคะก็มีบางครั้งเหมือนกันที่ลืมนะเสียบชาร์จถอดเรียบร้อยเก็บที่สเตชันเสร็จขับรถออกเลยลืมนะคะลืมปิดช่องชาร์จอันนี้ก็หายห่วงไปเรื่องหนึ่งปิดอัตโนมัติไปเลยเดี๋ยวมาลองนั่งที่ห้องโดยสารด้านหลังให้ดูนะคะก็พอมานั่งแล้วเนี่ยมันกว้างขวางมากเลยนะในกล้องก็น่าจะเห็นอยู่นะคือนั่ง3คนเนี่ยก็พื้นที่สบายๆเลยแล้วก็พื้นที่วางเท้าเนี่ยกว้างขวางเลยนะคะเอาให้เลื่อนเบาะมาอีกเนี่ยก็ยังพื้นที่ถือว่าเยอะเลยแล้วดูนะครับปกติเนี่ยไอ้ข้างในเนี่ยเราต้องเอาปูนมาใส่ตั้งเยอะเพราะแล้วคันเนี้ยมันใส่ข้างหลังก็พอแล้วตอนนี้ขนาดว่าเอาปูนมาวาง2ถุงเรียงกันนะครับยังเหลือพื้นที่พอสมควรเลยนะและสำหรับคนที่สูงกว่าเชงนะคะก็พื้นที่จากศีรษะเนี่ยถึงเพดานเนี่ยตอนนี้ของเชงก็ยังเหลือเกิน20 เซนเลยนะถือว่าเยอะอยู่ก็น่าจะไม่เป็นปัญหานะคะสำหรับเบาะคันนี้นะคะเป็นเบาะ Vegan Leather แล้วก็เบาะเนี่ยจะยังไม่เป็นเบาะแบบที่มีแอร์นะคะยังไม่มีระบบ ventilation แล้วก็มีที่วางแขนนะคะดีไซน์เนี่ยก็จะเป็นโค้งมนลงมาให้เหมาะกับการวางมือด้วยนะอันนี้เดี๋ยวต้องลองนั่งทางไกลดูว่าเป็นยังไงแต่ส่วนตัวคิดว่าอาจจะสูงไปนิดนึงสำหรับเชงแต่คนอื่นเนี่ยน่าจะพอดีนะคิดว่าช่องใส่แก้วน้ำทำมาใหญ่ดีนะอันนี้ชอบแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นความสะดวกสบายสำหรับคนนั่งด้านหลังนะคะเพราะว่าหลายๆคนที่ซื้อรถ SUV เนี่ยน่าจะเพราะว่าต้องการให้เป็นรถครอบครัวด้วยใช่ไหมคะมีช่องแอร์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีช่อง USB-C ให้ถึง2ช่องนะเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยถ้านั่งกันมา2คนเสียบชาร์จมือถือพร้อมกันได้เลยอันนี้ดีมากอีกหนึ่งทีเด็ดนะคะก็คือเบาะหลังเขาเนี่ยปรับเอนได้นะซึ่งวิธีการปรับเนี่ยมันคือเจ้าปุ่มเดียวกันกับเวลาที่เราพับเบาะลงมานะคะก็คือตรงนี้ถ้าเรากดปุ่มเนี่ยแล้วดันมาด้านหน้าอันนี้นะมันก็คือพับเบาะใช่ไหมทีนี้ถ้าเราดันไปด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นการเอนซึ่งถ้าเรากดค้างนะคะแล้วก็พับลงไปเลยเนี่ยอันนี้จะเอนสุดละเอ็นสุดก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งพอนั่งเอ็นสุดแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็สบายดีนะเมื่อเทียบกับเบาะที่มันแบบตั้งตรงอะนะก็รู้สึกว่าค่อนข้างพอดีสำหรับเชงนะตอนนี้ที่ลองนั่งทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการปรับจากตั้งไปเอ็นสุดเนี่ยมันสามารถปรับระดับความเอ็นได้เนี่ย3 ระดับด้วยนะคะก็วิธีการเนี่ยมันต้องมีเทคนิคนิดนึงเดี๋ยวเชงลองเริ่มสตาร์ทจากอันนี้คือเบาะที่คอนฟิกมาแบบตั้งสุดนะพอนั่งแล้วเป็นแบบนี้ทีนี้เวลาต้องการปรับความเอนแค่นิดหน่อยเนี่ยมันจะต้องกดปุ่มปึ๊บเราก็จะยินเสียงมอเตอร์ทำงานนิดนึงนะคะแล้วก็ดันไปแค่นิดหน่อยแล้วก็ปล่อยมือออกจากปุ่มเนาะแล้วก็ดันต่ออันนี้มันก็จะมาล็อกที่โพซิชันการเอนลงไปละ1 ระดับจากนั้นถ้าต้องการเอนลงไปอีก1 ระดับนะคะก็ทำเหมือนกันก็คือกดปุ่มค้างผลักไปนิดนึงให้มันเลยจุดเดิมปล่อยมือออกจากปุ่มนะคะแล้วก็ดันอีกทีระดับที่2แล้วก็ถ้าเอนสุดก็ทำเหมือนกันเลยปรับกดดันปล่อยอันนี้ก็ไปลองปรับกันได้นะว่าพอลองไปใช้งานจริงแล้วเนี่ยผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนั่งความเอนแบบไหนแล้วรู้สึกว่าสบายอันนี้ก็ถือว่ามี flexibility ให้ปรับได้ถึง3 ระดับดูระยะทางที่เราจะเดินทางวันนี้นะครับจาก Tesla Thailand นะครับที่รามคำแหงเนี่ยไป Moose Hotel ที่เชียงใหม่ระยะทาง685 กิโลเมตรซึ่งเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยเราจะมีแวะชาร์จที่ซุปเปอร์ชาร์จกำแพงเพชรด้วยนะครับระยะก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาน่าจะ700 กิโลเมตรได้พอรวมหมดเราจะไปที่ซุปเปอร์ชาร์จที่กำแพงเพชรกดตรงแผนที่แล้วตรงนี้มันจะมีรูปที่เป็นชาร์จนะครับแล้วก็ซูมออกดูเราจะไปที่ Tesla กำแพงเพชรนะครับก็กดนำทางพ
พอเรากดนำทางไปที่ซูเปอร์ชาร์จที่โรบินสันกำแพงเพชรเสร็จนะครับตรงนี้ก็จะมีบอกเราด้วยว่าเราไปถึงเนี่ยระยะทาง356กิโลเมตรแบตเราจะเหลือ 26% นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยมันบอกว่าเราจะสามารถใช้ฟังก์ชัน Navigate on Autopilot ได้ด้วยนะครับน่าจะเป็นบางช่วงมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้บอกเรานะครับซึ่งไอตัว Navigate on Autopilot เนี่ยถ้าเราซื้อ EAP ตัว Enhanced Autopilot ก็จะได้ฟังก์ชันนี้เพิ่มมานะครับมันก็จะสามารถพาเราเลี้ยวออกจากพวกทางด่วนหรือทางหลวงที่วิ่งระหว่างจังหวัดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่แบต 100% ถ้าเรากดดูก็จะบอกระยะทางว่าวิ่งได้519กิโลเมตรไอตอนที่เต็ม 100% เนี่ยมันขึ้นเป็น520กิโลนะครับตอนนี้พวกคลิปต่างๆเราก็เซตเป็น0ไว้เรียบร้อยเดี๋ยวจะพาขับดูนะครับว่า Tesla Model Y Long Range คันเนี้ยบรรทุกน้ำหนักเพิ่ม200กิโลกรัมเนี่ยที่ความเร็วต่างๆเนี่ยมันใช้อัตราค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ดูที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าคันเนี้ยมันเป็น Matrix LED ด้วยนะครับสังเกตที่ตอนนี้ไฟเราส่องเข้าไปที่ผนังด้านหน้าถ้าผมลองเปิดไฟสูงดูจะเห็นมันเป็นขีดซ้อนกันไปเลยนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็น Matrix LED เดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับสำหรับคันนี้เราเหยียบเบรกไว้แล้วก็คันเกียร์จะอยู่ทางด้านขวานี้นะครับกดลงก็จะเป็นการเข้าเกียร์ดีนะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีภาพจากด้านข้างฝั่งที่เราเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับอย่างตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีภาพจากกล้องทางด้านซ้ายขึ้นมาให้นะครับให้เราเห็นรถที่มาจากด้านหลังฝั่งซ้ายด้วยตอนนี้ลอง Navigate on Autopilot นะครับจะสังเกตว่าเส้นตรงเนี้ยมันรวมกันเป็นเส้นเดียวสีน้ำเงินนะครับถ้าปกติที่เราใช้ตัว Autopilot อย่างเดียวมันจะเป็นเส้นสีน้ำเงินแต่ว่าคู่กันอยู่ซ้ายและขวานะครับเดี๋ยวลองดูนะครับระหว่างที่เราใช้ Navigate on Autopilot อยู่เนี่ยถ้ามันเห็นว่าเลนที่เราวิ่งมันช้าเนี่ยมันก็จะแนะนำให้เปลี่ยนเลนนะครับซึ่งตอนนี้เราตั้งไว้ว่าถ้าจะเปลี่ยนเลนให้มันถามก่อนคอนเฟิร์มนะครับมันก็จะบอกว่าให้ใช้ไฟเลี้ยวเพื่อเป็นการคอนเฟิร์มนะครับตอนนี้มันมีรถมาด้านข้างมี Blind Spot เตือนแต่พอเลนว่างเนี่ยออกได้ตัวรถก็จะเปลี่ยนเลนออกมาทันทีเลยนะครับคือข้อความที่ขึ้นบอกเมื่อกี้ก็บอกว่าให้เราใช้ไฟเลี้ยวเพื่อยืนยันหรือกดที่คันเกียร์ก็ได้นะครับได้ทั้ง2ด้านตรงบริเวณนี้ขนาดว่าไม่มีเส้นจราจรนะครับยังสามารถนำทางแล้วก็ใช้ออโต้สเตียร์ได้ด้วยนะช่วงที่เป็นบริเวณซ่อมถนนนะครับอันนี้กลับมามีเส้นจราจรตามปกติแล้วตอนนี้ผมยังวิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับเมื่อกี้ถ่ายให้ดูไม่ทันคือทั้งที่ผมยังอยู่บนมอเตอร์เวย์ปกตินะแต่ตัวแผนที่ของ Tesla เนี่ยมันให้ผมออกไปนอกมอเตอร์เวย์ก่อนแล้วก็ให้วิ่งกลับเข้ามาใหม่งงเหมือนกันว่าให้ออกไปทำไมนะครับออกไปเจอรถติดแล้วก็ให้กลับมาเข้ามาใหม่ที่ด้านหน้านี่นะครับตอนนี้เรามาแวะอยู่ตรงปั๊มปตท.บางปะอินนะครับจะอยู่ถัดจากพอร์ตโกมานิดหน่อยก็แวะเข้าห้องน้ำกันนะครับแล้วก็ระยะทางที่เราวิ่งมาจากเทสลาที่รามคำแหงนะครับ56กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่142วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับเป็นการใช้ความเร็วแบบผสมตั้งแต่รถติดช่วงออกจากศูนย์เทสลาแล้วก็วิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงสลับกันไปเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะพาทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานถ้ารถเยอะนะครับผมจะทดสอบตั้งแต่ความเร็ว80ความเร็ว100แล้วก็ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวดูกล้องตอนที่ถอยหลังนะครับแล้วตรงนี้มันก็มีระยะขึ้นบอกด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้ยังมีอัลตราโซนิกอยู่กล้องค่อนข้างชัดดีนะครับทั้งซ้ายขวานี่เห็นแบบภาพคมชัดเลยแต่ว่าภาพจากกล้องหลังเนี่ยอาจจะเพราะว่าเอามาขยายขึ้นมันเลยดูถ้าดูดีๆมันจะเหมือนแตกอยู่นิดนึงนะครับโอ
โอเคครับวันนี้รถค่อนข้างเยอะอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันก่อนนะครับโดยการเซตเป็นออโต้ไพลอตไว้แล้วก็เราจะมารีเซ็ตทริป B กันนะครับตอนนี้ก็รีเซ็ตทริป B เรียบร้อยแล้วนะครับซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่สุดนี้นะครับละสายตาจากถนนแป๊บเดียวนี่เป็นการเตือนให้จับพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลาเลยถ้าผมมัวแต่มาดูที่จอกลางนะครับแล้วก็ถ่ายให้ดูตอนนี้ตาต้องพยายามมองไปด้านหน้าไว้ทำได้แค่เหล่มามองจอกลางนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้นะครับคือตั้งแต่ออกจากมอเตอร์เวย์หมายเลข9เนี่ยฟังก์ชัน Navigate on Autopilot ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับจะสังเกตว่าเส้นตอนนี้มันเป็นเส้นคู่สีน้ำเงินแทนแล้วจากตอนที่เราใช้ Navigate on Autopilot เนี่ยมันจะรวมกันมาอยู่ตรงกลางเป็นเส้นเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่บนทางหลวงสายเอเชียนะครับช่วงบางปะอินตั้งแต่เริ่มขับเข้ามาเนี่ยก็คือใช้ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้พอขับผ่านตรงเซ็นทรัลอยุธยานะครับตัวระบบ Navigate on Autopilot ก็กลับมาใช้ได้นะครับเมื่อกี้ขับอยู่แล้วมันรวมกลายเป็นเส้นเดียวแล้วเดี๋ยวจะลองดูนะครับมันจะใช้ไปได้ไกลถึงไหนสรุปว่าเมื่อกี้ที่ลองฟังก์ชัน Navigate on Autopilot นะครับที่มันเริ่มใช้งานได้จากหน้าเซ็นทรัลอยุธยานะครับขับมาได้ประมาณ 4-5 กิโลเนี่ยก็กลายเป็นหมดระยะนะครับกลับมาเป็น Autopilot ธรรมดาเหมือนเดิมนะครับก็เป็นเส้นคู่ขึ้นมาแล้วนึกว่ามันจะใช้ได้ไกลกว่านี้นะครับเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีจุดที่สามารถใช้งานได้อีกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานกันนะครับตอนนี้เราขับมาได้ระยะทาง52กิโลเมตรที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่117วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับตอนนี้ระยะทางที่เหลืออีก410กิโลเมตรแบตเหลือ 79% นะครับถ้าดูตั้งแต่ระยะทางที่เราวิ่งออกมาจากจุดเริ่มต้นนะครับตอนนี้วิ่งมาแล้ว111กิโลเมตรเอามารวมกันกับตัวนี้ก็จะได้ประมาณ521กิโลเมตรนะครับใกล้เคียงกับตอนที่ชาร์จเต็ม 100% เลยแต่อาจจะต้องใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับการวิ่งให้มันได้ใกล้เคียงกับที่มันขึ้นตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับว่ามันจะใช้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรีเซ็ตทริป B กันก่อนนะตอนนี้ใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เราขับมาได้ระยะทางเนี่ย53กิโลเมตรแล้วค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่139วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับมันจะอยู่ประมาณ139-140วัตต์อาวต่อกิโลเมตรก็ถ้าเทียบกับ Tesla Model 3 Highland ที่เราขับมาล่าสุดนะครับตัว Long Range เนี่ยคันนั้นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับจะอยู่ที่128วัตต์อาวต่อกิโลเมตรที่ความเร็วเท่ากันนะครับ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าคันนี้ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาอีกไม่มากนะครับประมาณ10วัตต์อาวต่อกิโลเมตรทั้งที่รถคันนี้มีขนาดใหญ่กว่านะครับแล้วก็การลู่ลมเนี่ยน้อยกว่าน้ำหนักก็มากกว่านะครับถือว่าการจัดการพลังงานของเขานี่ทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะวิ่งระยะทางให้ได้ใกล้กันประมาณ50กิโลเมตรนะครับมาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับช่วงที่มันวิ่งได้50กิโลเมตรพอดีเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ168ถึง170วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับพอดีรถมันเยอะช่วงนั้นก็เลยถ่ายให้ดูไม่ได้แล้วเราวิ่งต่อมาอีกเนี่ยประมาณ 5-6 กิโลนะครับซึ่งความเร็วมันต่ำลงนะครับมันก็เลยทำให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยลดลงมาเหลือประมาณ162วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับถ้าโดยประมาณเนี่ยมันจะอยู่168ถึง170วัตต์อาวต่อกิโลเมตรซึ่งถ้าเราเอาคำนวณกับขนาดของแบตเตอรี่นะครับก็แปลว่าถ้าเราใช้ความเร็วสัก120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็บรรทุกน้ำหนัก200กิโลกรัมเนี่ยหรือนั่งเต็ม4คนนะครับก็น่าจะวิ่งได้สักประมาณ400กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว224กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมเนี่ยอยู่ที่140วัตต์อาวต่อกิโลเมตร
ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก290กิโลเมตรนะครับตั้งแต่หลังจากเนี่ยเดี๋ยวผมจะขับโดยใช้ความเร็วประมาณ100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเรากำลังจะถึงเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับแล้วก็พอพ้นเลี่ยงเมืองเนี่ยก็น่าจะเริ่มใช้ความเร็วได้บ้างแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา5โมง46นาทีตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วก็เลยเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราขับมาได้ระยะทาง263กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่142วัตต์อาวร์ต่อกิโลเมตรนะครับก็ถือว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งมันเป็นการผสมระหว่างที่ผมทดสอบค่าเฉลี่ยให้ดูนะครับ80 100 120กิโลเมตรต่อชั่วโมงรวมๆกันนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเราเหลืออีก 48% นะครับจะวิ่งได้อีก248กิโลเมตรอันนี้เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวลองดูถ้ามันมีรถอยู่ด้านข้างนี่มันจะมีบายสปอตเป็นสีแดงๆบอกแล้วก็ไอ้รูปจำลองรถนั้นมันจะเป็นสีแดงเลยนะครับก็ช่วยให้สายตาเราเนี่ยสะกิดให้เห็นสีแดงก็จะเห็นชัดนะแค่เหลือบมามองก็จะรู้แล้วใช่เลยเดี๋ยวพามาดูภายในกันสักนิดนึงนะคะก็รีวิวทั้งภายนอกภายในเนี่ยเรามีทำคลิปละเอียดเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะก็สามารถไปดูได้อันนี้เป็นคันเรียวิวไดฟ์สีแดงเริ่มต้นจากคนขับเลยละกันเนาะก็สำหรับโมเดล Y ตัวปัจจุบันนะคะก็จะยังมีก้านเกียร์ให้เราได้ใช้กันอยู่ใช่ครับทางด้านขวาของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นก้านเกียร์กดลงเป็นการเข้าเกียร์ D กดดันขึ้นสุดเป็นการเข้าเกียร์ R นะครับแล้วก็ที่ก้านพวงมาลัยเนี่ยถ้าเรากดลงไปก็เป็นการเข้าเกียร์ P ถ้ากด2ทีเร็วๆเป็นการเปิดใช้งานออโต้ไพลอตนะครับก็จะขึ้นเป็นเส้นสีน้ำเงินคู่กันขึ้นมาตรงนี้ซึ่งคันเนี้ยมันมี Navigate on Auto Pilot ด้วยนะครับแต่ว่าเส้นทางที่เราวิ่งเนี่ยมันใช้งานไม่ได้มันก็เลยเป็นเพียงออโต้ไพลอตธรรมดานะครับซึ่งวันนี้ที่เราลองใช้งานนะช่วงที่ขับอยู่บนมอเตอร์เวย์ตอนที่ออกจากจุดเริ่มต้นนะครับบริเวณรามคำแหงตรงนั้นใช้ได้ที่ลองให้ดูแล้วก็ออกมาถึงตรงบางปะอินเนี่ยใช้ได้แค่ประมาณหน้าเซ็นทรัลอยุธยานะครับวิ่งไปได้5-6ไม่เกิน5กิโลเมตรก็หมดระยะแล้วก็ใช้ไม่ได้มาตลอดเลยนะครับก็จะกลายเป็นแค่ออโต้ไพลอตปกตินะครับใช้งานซึ่งคันนี้มันมีตัว Full Self Driving มาด้วยซึ่ง Full Self Driving เนี่ยมันใช้งานในประเทศไทยยังไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานฟังก์ชัน EAP แล้วกันครับเพราะว่าเวลาที่เราซื้อ Full Self Driving เนี่ยมันจะรวมไอตัว EAP ที่เป็น Enhanced Auto Pilot ไปด้วยนะครับซึ่งจะมี Navigate on Auto Pilot แล้วก็ Auto Lane Change นะครับซึ่งไอตัว Auto Lane Change เนี่ยที่มันจะเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติก็คือสมมุติเราวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเดี๋ยวสักครู่นะครับรอรถคันนี้ผ่านโอเคเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเนี่ยพอรถผ่านไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะเปลี่ยนเลนให้เองนะครับอันนี้เวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดก็ค่อนข้างสะดวกดีเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้อาจจะต้องดูนะครับว่าส่วนใหญ่เราได้ใช้ฟังก์ชันพวกนี้หรือเปล่าเพราะเราต้องเพิ่มเงินถึง 122,000 บาทแล้วมันก็จะมีไอ้ฟังก์ชันที่เป็น Smart Summon แล้วก็ Summon ให้มาด้วยนะครับใน EAP เนี่ย Smart Summon ก็คือเราสามารถกดแอปแล้วก็รถที่มันจอดอยู่บริเวณช่องจอดมันก็จะวิ่งมาหาที่เราได้เลยนะครับเพียงกดใน Tesla App ส่วนตัว Summon เนี่ยก็จะเป็นการกดเลื่อนหน้าถอยหลังนะครับให้มันเลื่อนออกมาจากช่องจอดหรือถอยเข้าไปในช่องจอดเผื่อเวลาที่เราไปบริเวณที่มันมีช่องจอดที่มันแคบๆนะครับเราจะได้ลงรถก่อนแล้วก็กดให้รถมันถอยกลับเข้าซองไปได้นะครับก็คร่าวๆสำหรับ EAP ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่แล้วก็พวกที่ปัดน้ำฝนรวมถึงเวลาเปิดไฟสูงนะครับตรงปุ่มหมุนๆตรงนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเอาไว้ควบคุมเรื่องวอลลุ่มเสียงนะครับเราขึ้นลงวอลลุ่มเสียงหรือถ้าเรากดลงไปเนี่ยก็เป็น pause and play ก็ได้เหมือนกันเวลาที่เราใช้งานฟังเพลง
แล้วก็มันยังสามารถเซตให้ใช้งานอย่างอื่นได้ด้วยนะครับทีนี้ในฝั่งขวาเนี่ยเวลาที่เราใช้งานฟังก์ชันออโต้ไพลอตอยู่ถ้าหมุนขึ้นก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับเซตความเร็วที่ตั้งถ้าหมุนลงก็จะเป็นการลดความเร็วส่วนอันนี้ถ้าเราโยกซ้ายขวาก็จะเป็นการปรับระยะห่างกับคันหน้านะครับเดี๋ยวจะลองใช้งานให้ดูนะครับเราเริ่มจากเปิดออโต้ไพลอตก่อนเมื่อกี้กดไม่ติดโอเคกดติดแล้วนะครับพอออโต้ไพลอตทำงานเส้นสีน้ำเงินก็ขึ้นมานะครับถ้าผมปัดค่อยๆหมุนขึ้นความเร็วของ Adaptive Control ตรงนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าผมปัดขึ้นแรงๆปุ๊บมันจะไปทีละ5แล้วไปทีละ5เดี๋ยวทีนี้มาลองดูเวลาปรับระยะห่างกับคันหน้านะครับผมโยกไปทางซ้ายระยะห่างจะเป็นระดับ7ตอนนี้ขึ้นเป็นระดับ7ถ้าโยกไปทางขวาก็เหลือ6เหลือ5เหลือ4เหลือ3ก็จะเป็นระยะห่างจากรถคันหน้านะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับที่พวงมาลัยแล้วก็สมมุติว่าเราจะปรับพวกพวงมาลัยเนี่ยเข้าออกขึ้นลงก็ปรับจากไอ้ปุ่มด้านซ้ายนี่นะครับเราต้องเข้าไปในเมนูก่อนแล้วก็ปรับรวมถึงกระจกทั้งซ้ายและขวาก็เหมือนกันก็เข้าไปที่เมนูในหน้าจอก่อนแล้วก็ค่อยทำการปรับใช่ครับต้องเข้ามาที่เมนูแล้วเราก็เลือกสิ่งที่เราต้องการปรับนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมเลือกมาที่พวงมาลัยผมสไลด์ขึ้นพวงมาลัยผมก็จะขึ้นสไลด์ลงพวงมาลัยก็ลงแล้วก็ดันไปทางซ้ายพวงมาลัยก็ยื่นออกมาดันไปทางขวาพวงมาลัยก็ขยับกลับเข้าไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับภายในนะคะก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีดำก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะหรือจะเลือกเป็นสีขาวอันนี้ก็เพิ่มเงินแล้วก็ตัวหนังเนี่ยของเบาะเนี่ยจะเป็น Vegan Leather นะคะก็คือเป็นเบาะที่ไม่ได้ใช้จากหนังสัตว์นะเขาบอกว่า Tesla เนี่ยตั้งแต่ปี 2017 เลยเนี่ยรถทุกคันที่ขายเนี่ยก็จะเป็น Vegan Leather หมดแล้วนะคะก็ cruelty free ก็คือไม่ได้เบียดเบียนสัตว์นะในแง่ของการนำหนังมาใช้ทำเบาะสำหรับการดูแลรักษาเนี่ยก็ไม่ยากนะคะก็ใช้น้ำอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็ผ้านุ่มๆนะผ้าที่มันไม่ได้เป็นเนื้อแข็งไม่เพื่อที่จะไม่ไปสร้างรอยขีดข่วนให้กับตัวหนังใช่แล้วก็หนังพวกนี้เนี่ยไม่ควรจะแห้งเกินไปด้วยถ้าแห้งก็อาจจะเกิดรอยแคร็กได้นะก็จริงๆการดูแลรักษาก็ใช้น้ำธรรมดาได้เลยและนะคะการควบคุมแทบทุกอย่างนะคะนอกจากพวงมาลัยเนี่ยก็จะมาอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะทั้งการเปิด glove box นะคะหรือตัวช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยก็อยู่ที่หน้าจอนะจริงๆพอเริ่มใช้ไปเรื่อยๆก็จะคุ้นหน่อยนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ช่องเก็บของปุ๊บพอกดปุ๊บก็เปิดปั๊บมาตัวช่องเก็บของอันนี้ก็ถือว่าไม่ใหญ่นะคะเนี่ยประมาณนี้เก็บพวกเอกสารอะไรได้ประมาณนึงแล้วก็มีที่ใส่ USB ตรงนี้อันนี้ก็เสียบอยู่มีไฟมีอะไรมาให้เรียบร้อยโหมดต่างๆนะคะก็ Child Safe ล็อกกระจกอะไรพวกนี้การปรับต่างๆก็จะอยู่ที่หน้าจอหมดเลยซึ่งตรงนี้เนี่ย navigation เมนูเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายนะงั้นถ้านั่งข้างคนขับเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกแต่สำหรับคนขับเองเนี่ยการที่จะต้องมาเปลี่ยนโหมดบ่อยๆอันนี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกนิดนึงนะเพราะมันอยู่ทางด้านซ้ายใช่กดไปไกลหน่อยแต่ว่าต้องบอกว่าโหมดอะไรสำคัญเนี่ยเขาทำมาให้ที่พวงมาลัยกับก้านเกียร์แล้วมันก็เลยไม่ได้ต้องมากดอะไรบ่อยๆระหว่างที่ขับขี่อยู่ใช่บางโหมดถ้าจะตั้งเนี่ยต้องจอดแล้วเข้าเกียร์ P ก่อนถึงจะปรับได้ด้วยนะเพื่อความปลอดภัยซึ่งดีไซน์ภายในนะคะก็จะมีความเรียบนะอย่างคันที่เราขับเนี่ยด้านในจะเป็นสีดำนะมีการใช้วัสดุที่คล้ายหนังสลับกับวัสดุที่ดูเป็นโลหะแล้วก็มีไม้ประกอบด้วยนะคะแล้วก็มีการตัดด้วยเส้นสีเงินด้านนะคันที่เราขับก็เป็นสีขาวนะคะก็อย่างกระจกข้างในด้านบนครึ่งบนเป็นสีขาวแล้วก็
ส่วนด้านล่างจะเป็นสีดำพามาดูตัวกระจกด้านหน้านะคะอันนี้ก็มีไฟให้ไฟเนี่ยเขาก็จะออกเป็นขาวอมเหลืองนวลๆนะคะ เป็นแบบในภาพเลย และคันนี้ด้านบนเนี่ยก็จะมีไฟให้นะคะ2จุดแล้วก็ปุ่มกดฉุกเฉินอันนี้จะยังเป็นระบบแท็บนะคะก็เนี่ยต้องกดเข้าไปนะคะไฟก็จะออกไปทางส้มๆเดี๋ยวยังไงช่วงกลางคืนก็เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนึงก็กดไม่ยากค่ะสบายแล้วก็คันนี้ Panoramic Glass Roof นะคะอย่างวันนี้เนี่ยช่วงที่เราขับมาเนี่ยก็เป็นช่วงเที่ยงเนอะอากาศก็30ต้นๆใช่ประมาณ34-35นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเราขับออกต่างจังหวัดเนี่ยถึงจะเป็นหลังคากระจกมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่าลมมันพัดผ่านตลอดเวลานะครับแต่ถ้าขับในเมืองผมว่าต้องร้อนแน่ๆต้องลองนะใช่ก็อันนี้ยังไม่ได้ลองวันนี้แต่ว่าพูดถึงพัดลมก็ถือว่าลมแรงอยู่ใช่ตัวแอร์แรงเย็นดีด้วยนะครับวันนี้ใช่อย่างตอนนี้ที่เปิดก็คือเปิดแค่กลางก็พอเพราะว่ารู้สึกว่าเปิดสูงแล้วเนี่ยลมมันฉ่ำมากแล้วก็แบบเริ่มหนาวนะดังนั้นแบบช่วงที่เราขับในเมืองเนี่ยอาจจะไปเทสต์ไดรฟ์หรือลองดูในคลิปรีวิวของคนอื่นด้วยประกอบการตัดสินใจได้นะเพราะรู้สึกว่าจริงแอร์เนี่ยมันก็ปรับพัดลมได้ค่อนข้างแรงอยู่แล้วก็สำหรับระบบแอร์นะคะเขาใช้การกรองอากาศเนี่ยแบบ HEPA นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะกรองสิ่งสกปรกแล้วก็กรอง PM 2.5 ด้วยนะคะอย่างโหมดที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็น Air Circulation ภายในห้องโดยสารตอนนี้ก็ถือว่า HEPA ทำงานอีกโหมดหนึ่งนะคะก็เป็นโหมดกรองแบบ Biohazard นะคะอันนี้ก็จะกรองมากกว่าปกติด้วยนะคะไม่แน่ใจเสียงเข้าไปในไมค์ไหมนะเราจะได้ยินเสียงกรองอากาศเนี่ยเครื่องกรองอากาศทำงานหนักขึ้นมันเปิดให้พัดลมแรงขึ้นนะครับในโหมดนี้ก็จะเอาไว้เวลาที่เผื่อว่าข้างนอกเนี่ยมันอากาศมันเป็นพิษมากๆนะครับใช่กรณีที่เราวิ่งไปในที่มีมลภาวะสูงอากาศไม่ดีฝุ่นควันเยอะนะคะก็กดเป็นโหมดนี้อันนี้เขาก็จะ make sure ว่าอากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยยังสะอาดอยู่นะคะแล้วก็ลดเรื่องของการนำอากาศเข้ามาจากภายนอกเนี่ยก็คือใช้เท่าที่จำเป็นแต่ถ้าในชีวิตประจำวันทั่วไปอย่างตอนนี้ก็เราก็เปิดเป็นธรรมดาแล้วก็เบาะคันนี้นะคะก็ยังเป็นเบาะแบบที่ไม่มีลมเย็นนะคะแต่คุณสามารถเลือกลมร้อนได้เด้อไม่ใช่ลมร้อนแต่คุณสามารถเลือกอุ่นเบาะได้เด้อแต่ว่าในไทยก็อาจจะไม่ได้ใช้กันบ่อยแล้วเนาะใช่ปกติก็อากาศข้างนอกร้อนอยู่แล้ว คงเฉพาะเวลาขึ้นดอยน่าจะได้กดใช้บ้างการปรับแอร์นะคะช่องแอร์เขาเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะลากจากซ้ายไปขวานะไปสุดทางนู้นเลยซึ่งในรุ่นนี้อาจจะยังดูแคบอยู่หน่อยนึงนะครับเวลาที่เรายกขึ้นมาให้เป่าหน้าเนี่ยมันก็ทำได้ยากหน่อยถ้าองศาที่คนตัวสูงๆนะครับถ้าอยากจะให้มันขึ้นมาถึงหน้ามันก็โดนช่องมันบังไว้อยู่นะใช่อันเนี้ยก็แนะนำว่าต้องมาลองเองด้วยนะคะอย่าลืมมาเทสต์ไดรฟ์ว่าเหมาะกับเราไหมนะแล้วก็การปรับแอร์เนี่ยก็จะเป็นการใช้นิ้วนะคะก็ใช้นิ้ว1นิ้วหรือ2นิ้วก็ได้แล้วก็จะมีแกนของมันอยากให้เป่าเข้าหน้าอยากให้เป่าด้านข้างเบื้องต้นที่นั่งมาตอนนี้ก็ส่วนตัวเชงรู้สึกว่าโอเคคือแอร์ไม่ได้เป่าเข้าหน้าจนรู้สึกแบบเย็นเกินไปก็รู้สึกว่าการปรับต้องมีการทำให้คุ้นเคยนิดนึงแต่ว่าเบื้องต้นที่นั่งมาก็โอเคอยู่ข้างใต้หน้าจอนะคะก็จะเป็นบริเวณวางมือถือนะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถวางได้2เครื่องแล้วก็ชาร์จได้ด้วยนะคะนี่ชาร์จได้เลยทั้ง2ฝั่งเมื่อกี้ที่วางอยู่เมื่อกี้ก็ชาร์จอยู่นะคะแล้วก็อันนี้ก็เนี่ยเริ่มชาร์จเรียบร้อย
สะดวกมาก ชอบที่ชาร์จได้ทั้ง2เครื่อง แล้วก็ช่องเก็บของนะคะช่องนี้ก็ให้มาลึกเลย ใช่นี่มีไฟส่องนะคะ แล้วก็มีตัวถาดเผื่อลองกรณีแบบมีของเหลวมีอะไรเปียกก็ยกไปทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แถมช่องนี้ก็คือลึกเข้าไปด้านในด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟส่องให้เห็นในตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็ตอนขับมานี่มีบางจังหวะที่เราวางแล้วมันอาจจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดนึงก็จัดนิดนึงก็จะไม่มีเสียง แล้วก็ตรงคอนโซลกลางอันนี้ตัวการ์ดนะคะ แล้วก็ที่วางของด้านในอันนี้ก็มีไฟให้แล้วก็ลึกพอสมควรนะคะอันนี้ก็คือลึกเกิน20เซนน่าจะประมาณ20เซนคร่าวๆนะคะประมาณ20ก็ใส่ของได้เยอะอยู่งั้นของที่ต้องแบบมีขนาดใหญ่ลึกหน่อยเนี่ยใส่ตรงกลางได้เลยส่วนของที่เป็นพวกเอกสารกระดาษเนี่ยใส่ด้านหน้าดีกว่านะคะด้านข้างเนี่ยก็มีที่เก็บของอีกตรงนี้ก็เก็บได้เยอะเลยนะคะอย่างเนี้ยตอนนี้วางน้ำไว้ขวดหนึ่งเนาะจริงๆวางได้อีก3ขวดเนี่ยสบายๆเลยลองตอนนี้ก็ลองวางเป็นกล่องแว่นอีก1นะคะแล้วก็มีขนมขบเคี้ยววางได้อีกแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะถ้าคุณไม่ได้อยากจะชาร์จเป็นไวเลสชาร์จนะเขาก็มีช่อง USB-C มาให้2ช่องตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าสะดวกดีนะกรณีอย่างของเราเองเนี่ยบางทีเราชาร์จมือถือด้วยชาร์จไมค์ด้วยชาร์จอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยอันนี้ก็แบบง่ายเลย USB-C ตรงนี้2สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็อีก2ไม่ต้องแย่งกันนะใช่อันนี้ก็คือชิลมากคือจะชาร์จพร้อมกัน6เครื่องยังได้เลยอะชาร์จไวเลสไปแล้ว2แล้วก็ USB-C อีก4ไงหน้า2หลัง2ใช่แล้วก็ด้านหลังนะคะห้องโดยสารด้านหลังนี่ก็ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายเลยอันนี้เดี๋ยวยังไงเชงจะไปลองนั่งด้านหลังให้ด้วยนะว่านั่งยาวๆแล้วเป็นยังไงบ้างโดยรวมแล้วก็รู้สึกว่านั่งแล้วเนี่ยคันนี้มันจะรู้สึกโปร่งดีเพราะว่าเนี่ยหลังคาเขาก็เป็นกระจกนะคะแล้วก็ห้องโดยสารกว้างขวางมองวิวข้างนอกได้ชัดเลยอะและสำหรับประตูข้างนะคะก็จะมีปุ่มที่เห็นชัดๆเนี่ยอยู่2ปุ่มนะก็คือปุ่มลดกระจกนะคะแล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงอันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเปิดประตูนะคะซึ่งตอนนี้จะรถวิ่งอยู่จะไม่ได้สาธิตเปิดแล้วนะแต่ก็แค่กดตึ๊กแล้วก็ประตูก็จะเปิดให้เราเลยง่ายมากนะอันนี้ก็เป็นปุ่มที่ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะคะซึ่งปุ่มไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำงานด้วยแบตเตอรี่12โวลต์นะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยถ้ารถเนี่ยไม่ได้สตาร์ทอยู่แล้วแบต12โวลต์เนี่ยเขาหมดเนี่ยกดไม่ได้ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งในการเปิดประตูนะคะก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นลักษณะของการงัดขึ้นมานะคะก็สะดวกอยู่ค่ะไม่ยากก็งัดปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ประตูก็จะเปิดเลยแอบสงสัยเนอะว่าถ้ารถวิ่งอยู่แบบนี้เราจะกดเปิดประตูกดเปิดเกดเปิดประตูอย่างเงี้ยประตูจะเปิดหรือเปล่าอันนี้ก๊อฟก็เลยลองวิ่งด้วยความเร็วที่ต่ำนะคะมาอยู่เลนซ้ายแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังไม่มีรถนะคะก็ลองกดดูปุ๊บไม่เกิดอะไรขึ้นก็เป็นเซฟตี้นะคะใช่เผื่อเรานั่งมากับลูกหรือเด็กๆนะครับเขาไปกดก็อาจจะสงสัยว่ามันจะเปิดหรือเปล่าก็ลองให้เรียบร้อยนะครับมันไม่เปิดฝั่งคนขับก็เหมือนกันอันนี้ก็ไม่เปิดนะครับใช่แล้วก็ถ้ากรณีมีเด็กๆก็จะเปิดใช้โหมดที่เป็นล็อกป้องกันเด็กได้ค่ะเลือกได้เลยว่าจะเอาเฉพาะประตูซ้ายประตูขวาหรือทั้ง2ประตูนะเพราะบางทีเด็กนั่งฝั่งนึงผู้ใหญ่นั่งฝั่งนึงใช่ไหมคะเด็กนั่งประตูขวาก็ล็อกแต่ประตูขวาแล้วก็มีผู้ใหญ่นั่งประกบฝั่งซ้ายก็ไม่ต้องใช้โหมดใช้ล็อกฝั่งซ้ายอันนี้ก็สะดวกดีเซ็ตได้เลยที่หน้าจอตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง310กิโลเมตรแล้วนะครับ
แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่142วัตต์อาวต่อกิโลเมตรซึ่งตอนนี้แบตเราก็เหลืออยู่ 38% นะครับถ้าดูเป็นระยะทางก็เหลืออีก199กิโลเมตรโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะขับยาวแล้วก็ไปชาร์จที่จังหวัดตากนะครับระยะทางมันประมาณ400กิโลเมตรคือถ้าดูตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว300กับระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลือตั้ง199แปลว่าคันเนี้ยยังไงก็วิ่งไปถึงตากชัวร์ๆนะครับแต่วันนี้เราจะพาไปชาร์จที่ซุปเปอร์ชาร์จที่โรบินสันกำแพงเพชรกันนะครับแล้วก็ตั้งแต่พ้นช่วงเลี่ยงเมืองนครสวรรค์เนี่ยผมก็จะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งได้รีเซ็ตทริป B เอาไว้ด้วยนะครับเนี่ยระยะทาง82กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่145วัตต์อาวต่อกิโลเมตรซึ่งใกล้เคียงกันกับค่าเฉลี่ยรวมเลยนะครับถ้าเราขับทางไกลแล้ววิ่งสักความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับแล้วก็สำหรับบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลกรัมด้วยนะครับก็เหมือนว่านั่งกันมาเต็มคันรถพอดีใช่บวกสัมภาระใช่บวกสัมภาระไปด้วยอีกนิดหน่อยแล้วก็ดูที่บริเวณขีดตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นขาวๆเวลาที่ผมเหยียบคันเร่งลงไปมันก็จะขึ้นมานะครับเวลาที่ผมยกเท้าออกจากคันเร่งมันก็จะเป็นขีดสีเขียวกลับไปทางซ้ายคือมันจะเป็นการบอกว่าการใช้พลังงานหรือว่าการรีเจนนะครับซึ่งในคันนี้จะไม่ได้บอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือบอกเป็นตัวเลขกิโลวัตต์นะครับแต่จะบอกเป็นขีดซึ่งให้เราประมาณเอาก็ได้นะครับว่าสมมติเต็มตรงเนี้ยมันคือ 100% ถ้ามันอยู่ตรงกลางก็สักประมาณ 50% นะครับก็โดยประมาณเอานะครับก็ขับมา300กิโลละเสียงในห้องโดยสารเป็นยังไงบ้างเรื่องเสียงภายในห้องโดยสารคันนี้ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับคือเราแทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงลมเลยนะถึงแม้จะที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเสียงลมจากด้านข้างนี้น้อยมากจนแทบจะยังไม่ได้ยินเลยแล้วก็พยายามดูนะมันจะมีเสียงมาจากบริเวณไหนมากกว่ากันก็คือจะมาจากทางด้านใต้นะครับคือเราอาจจะได้ยินเสียงยางที่มันวิ่งไปบนถนนอยู่นี้แต่ว่ามันเป็นเสียงที่ค่อยๆนะครับคือพยายามฟังดูว่าเสียงมาจากทางไหนมากกว่ากันใช่หลักๆก็น่าจะมาจากทางข้างล่างแต่ก็ไม่ได้ดังมากนะคะใช่แล้วก็ตอนนี้เราขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ70กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับข้างหน้ารถค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะลองเอากระจกลงให้ดูนะครับว่าถ้าเราเอากระจกลงเนี่ยเสียงภายนอกดังเข้ามาขนาดไหนค่อยความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ทำความเร็วได้80แล้วโอเคเอากระจกลงดูนะครับทั้งเสียงลมแล้วก็เสียงรถนี่ดังเข้ามาเลยแล้วก็เราก็จะปิดกลับขึ้นไปเงียบไปเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวลองดูความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยไม่รู้ว่าจะไปถึงคันหน้าก่อนหรือเปล่านะโอเคเอาสักถ้ามันได้120กิโลเมตรก็กำลังดีนะโอเคนะครับตอนนี้ความเร็วเกือบ120กิโลเมตรแล้วก็ยังเงียบอยู่นะเสียงลมแทบไม่เข้าเอากระจกลงนิดหน่อยเนี่ยเสียงลมดังกว่าเดิมนะครับข้างนอกแต่ว่าภายในเงียบไม่ต่างกับตอนที่ขับประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะใช่ก็ถือว่าคันนี้เนี่ยลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ที่จะเข้ามาในห้องโดยสารได้ค่อนข้างดีเลยค่ะประทับใจอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา6:20นะคะก็ไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วก็ลองเปิดไฟด้านในนะคะตรงกลางนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแสงนะคะจะออกไปทางส้มๆแบบนี้เลยเพราะว่าไฟข้างนอกเนี่ยมันก็เป็นสีส้มด้วยนะไฟทางหลวงอ่ะคือภายในจริงๆไม่ได้ส้มขนาดนี้มันจะออกไปทางเหลืองนวลกว่านี้หน่อยทางนวลจะได้ความส้มจากไฟถนนประเทศเดี๋ยวลองมาดูที่ตรงนี้นะครับผมลองกดนำทางไปที่ไทยวัสดุจังหวัดตากซึ่งระยะทางอีก81กิโลเมตรคือถ้าวิ่งไปถึงเนี่ยแบตคันนี้จะเหลือ 18% นะครับถ้าเรายังคงขับที่ความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถ้าเราเอาระยะทางมารวมกันเนี่ยกับ333กิโลเมตรที่วิ่งมานะครับมันก็จะได้ประมาณ410กว่ากิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่143วัตต์อาวต่อกิโลเมตรถือว่าทำได้ดีนะครับรถคันใหญ่ขนาดนี้พร้อมกับบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลกรัมแต่ว่า
ใช้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ14กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรตอนนี้เรากดนำทางไปที่ Tesla Supercharge ที่โรบินสันกำแพงเพชรนะครับผมสังเกตว่าพอเหลืออีกประมาณ10กิโลที่จะถึงจุดชาร์จเนี่ยตรงนี้ก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่ากำลังปรับสภาพแบตเตอรี่เพื่อการชาร์จที่เร็วขึ้นก็คือมันจะปรับตัวอุณหภูมิของแบตเนี่ยครับให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่มันรับกำลังไฟได้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่เราไปถึงเนี่ยก็จะได้ชาร์จได้กำลังไฟที่สูงที่สุดตอนนี้ข้างหน้าของเราก็จะเป็นแยกที่เอาไว้เลี้ยวขวาไปโรบินสันกำแพงเพชรนะครับจากจุดนี้วิ่งไป7กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ10นาทีซึ่งจะผ่านประมาณ3แยกไฟแดงนะครับอันนี้ดูที่ระยะทางที่เหลือนะครับ 6.8 กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ10นาทีนะครับจากแยกนี้วิ่งไปถึงโรบินสันกำแพงเพชรที่จุดนี้นะครับก็ถ้าใครคิดว่าไปถึงโรบินสันแล้วเราก็ได้เดินห้างไปด้วยนะครับเดินรอหรือไปกินข้าวรอด้วยก็ได้อาจจะเสียเวลาในการขับไปสักหน่อยนึงนะครับถ้าเป็นช่วงเทศกาลที่มีรถไฟฟ้าเดินทางกันเยอะๆเนี่ยTesla ก็ได้เปรียบเริ่มได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้มีซูเปอร์ชาร์จในต่างจังหวัดทางเส้นเหนือเนี่ยเป็นของตัวเองแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีทางใต้นะครับที่จังหวัดชุมพรเพิ่มขึ้นมาอีกซึ่งคิดว่าในอนาคตนะครับถ้ามันครอบคลุมทั่วประเทศแล้วเนี่ยครับก็จะได้เห็นข้อได้เปรียบของ Tesla นะครับที่เวลาเราเดินทางไปทั่วประเทศเนี่ยมีแท่น Tesla Supercharge ซึ่งในแต่ละที่เนี่ยมันมีต่ำๆประมาณ4หัวแล้วแน่ๆแล้วและในบางจุดก็มีเป็น10หัวชาร์จเลยก็ค่อนข้างสะดวกนะครับเพราะว่ารถ Tesla ทุกคันเนี่ยมันชาร์จได้เร็วอยู่แล้วคือเราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราไปถึงเนี่ยถึงแม้จะมีคันอื่นชาร์จอยู่แต่ว่าทุกคันเนี่ยมันชาร์จได้เร็วเหมือนกันหมดเราไม่ต้องไปลุ้นเหมือนเวลาเราไปสถานีชาร์จอื่นๆแล้วมีรถไฟฟ้าอาจจะเป็นคันที่ชาร์จได้รับกำลังไฟได้ช้าๆเขาก็อาจจะชาร์จนานนะครับแต่ถ้าเป็น Tesla ด้วยกันเองเนี่ยทุกคันชาร์จเร็วหมดอยู่แล้วที่จะเสียเวลาหน่อยก็ประมาณนี้นะครับมาแยกไฟแดงแรกเนี่ยก็เจอไฟแดงไปแล้วก็อาจจะเสียเวลาสักประมาณแยกละ 1-2 นาทีนะครับถ้าเป็นจังหวะที่เราขับมาถึงแล้วมันไฟแดงพอดีแล้วก็นี่เป็นแยกไฟแดงที่2นะครับมาถึงก็เจอไฟแดงพอดีอีกแล้วก็นี่นะครับไอ้ที่10นาทีเนี่ยเพราะว่ามันเสียเวลาตอนติดไฟแดงนะครับก็หวังว่าในอนาคตมันน่าจะมีซุปเปอร์ชาร์จอยู่สักแถวจังหวัดตากเนี่ยแล้วก็อยู่ติดกับถนนหลักเลยนะครับน่าจะยิ่งประหยัดเวลาขึ้นไปอีก20นาทีในการขับเข้าออกจากเส้นทางหลักมาที่โรบินสันกำแพงเพชรนะครับนี่เป็นแยกไฟแดงสุดท้ายนะครับแยกไฟแดงที่3โชคดีว่ามาถึงแล้วไฟเขียวพอดีก็มาถึงเวลาใกล้เคียงนะครับประมาณ10นาทีพอพ้นไฟแดงมานะครับมันก็จะถึงทางเข้าของโรบินสันแล้วซึ่งซุปเปอร์ชาร์จเนี่ยก็ตั้งอยู่ติดกับถนนเลยนะครับถ้าเรามองเข้ามาเมื่อกี้จะเห็นเดี๋ยวผมจะพาเลี้ยวไปดูพอเข้ามาเจอวงเวียนนะครับก็เลี้ยวไปทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าที่จอดตรงนี้นะครับขับมาอีกนิดนึงก็จะเจอละ Tesla Supercharger นะครับมีป้ายตั้งอยู่ตรงนี้เลยวันนี้เรามากันวันเสาร์ที่6มกราคมนะครับเป็นไงครับที่ชาร์จโล่งๆเลยไม่ต้องกลัวใครมาแย่งนะครับมาดูที่กล้องกันหน่อยนะครับตอนนี้มีระบบอีกระบบหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมาที่เราซื้อ EAP เนี่ยก็คือระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้มันโล่งๆพอดีด้วยตรงนี้โล่งไม่น่าจะห่วงเท่าไหร่นะครับคงไม่ถอยซัดกับ Tesla Supercharge นะ ซึ่งตอนนี้จอดอยู่ข้างๆนี่ก็
แต่ว่าถ้ามีรถจอดอยู่ข้างๆก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบการถอยแบบเป็นแบบอื่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะใช่อันนี้มันอาจจะเห็นว่ามันโล่งใช่เซนเซอร์เขาก็รู้ว่ารอบข้างมันไม่มีรถมันก็ฟีลเหมือนคนถอยรถเหมือนกันเนาะนี่รอบนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้จับพวงมาลัยเลยนะให้ดูที่ทางพวงมาลัยนะมันหมุนของมันเองอยู่นะครับตอนนี้แต่มันจะนานไปหน่อยถ้าเราถอยชินนี่จอดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังถอยนะครับจัดรถให้ตรงนิดนึงเรียบร้อยนะครับมันตรงไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดลงไปดูเลยเดี๋ยวพาลงไปดูนะครับฝีมือการจอดของ Tesla โอ้ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับอาจจะเอียงมาทางด้านขวานิดนึงนี่ครับดูจากเส้นด้านหน้านะครับถือว่าทำได้โอเคนะครับถ้าที่จอดมันโล่งๆหน่อยแต่ถ้ามีรถจอดอยู่ด้านข้างด้วยเนี่ยก็อาจจะมีเสียวๆกันบ้างนะทีนี้เรามาดูระยะทางกันนะครับเราวิ่งมาจากที่ Tesla รามคำแหงนะครับระยะทางทั้งหมดเนี่ย357กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่142วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับซึ่งรวมๆก็ถือว่าขับที่ความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเฉลี่ยกันแล้วนะครับทั้งมีช่วงที่ขับทดสอบแบบช้าๆทั้งช่วงที่ขับเองและขับเร็วแบบ120พอมันเฉลี่ยกันไปมาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยที่เราเทสที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตนะครับแบตเราเหลืออยู่29%แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลืออีก151กิโลเมตรเลยซึ่งระยะทางที่เราจะวิ่งไปโรงแรมที่เชียงใหม่นะครับอีก342กิโลเมตรคือเราก็ชาร์จเอาแบตมาอีกสักประมาณ250กิโลเมตรเนี่ยก็น่าจะวิ่งไปถึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูว่ามันจะใช้เวลานานสักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูวิธีการชาร์จนะครับที่เราทำให้ดูตอนแรกว่ามันง่ายมากเพียงแค่ยกมานะครับกดปุ่มตรงนี้ช่องชาร์จก็เปิดให้เองแล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับไฟมันกระพริบเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เขียวกระพริบนี่คือเริ่มชาร์จแล้วนะครับไอ้น้ำเงินนี่คือมันกำลังสื่อสารคอนเนคกันอยู่ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยนะครับสมมุติว่าใครเนี่ยจะซื้อให้พ่อหรือแม่ที่แบบไม่อยากให้ต้องวุ่นวายไปโหลดแอปหลายแอปนะครับแล้วต้องไปถึงสถานีชาร์จต้องคอยเปิดแอปนี้มาสแกนหรือเปิดแอปนี้มาเพื่อกดจ่ายเงินนะครับของ Tesla เนี่ยใช้งานสะดวกมากๆนะครับแล้วก็ยิ่งในอนาคตนะครับถ้าสถานีชาร์จของ Tesla Supercharger เนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศไทยนะครับทั้งเหนือใต้ออกแล้วก็ตกเนี่ยจะทำให้การเดินทางระหว่างจังหวัดของ Tesla เนี่ยสะดวกมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกำลังไฟที่ตอนนี้ชาร์จนะครับว่ามันได้กำลังไฟเท่าไหร่ตอนนี้อยู่ที่154กิโลวัตต์เลยนะครับก็แบตเรามีอยู่ 35% กำลังไฟเข้าที่153กิโลวัตต์ถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเราจะชาร์จให้เต็มเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ55นาทีซึ่งถ้าใครแวะเข้าไปกินข้าวข้างในก่อนเนี่ยอาจจะสักครึ่งชั่วโมงออกมานี่แบตก็อาจจะระดับ 7-80% ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ขับยาวต่อไปที่เชียงใหม่ได้เลยเดี๋ยวผมจะพาดูสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วผมค่อยเข้าไปกินข้าวนะครับว่าถ้าเราจะชาร์จให้แบตมันพอที่จะวิ่งไปเชียงใหม่เนี่ยจะใช้เวลาสักประมาณกี่นาทีนะครับเมื่อกี้เราเริ่มชาร์จตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเราชาร์จมาสักประมาณ7นาทีเนี่ยระยะทางเพิ่มขึ้นมาเป็น248กิโลเมตรแล้วก็ดูที่ตรงนี้นะครับตอนมาถึงเนี่ยรู้สึกแบตจะเหลือประมาณ 29% ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 48% แล้วคือชาร์จไปประมาณ 7-8 นาทีเนี่ยแบตเพิ่มขึ้นมาอีก
20%เลยนะครับ เกือบ 20% ละตอนนี้ที่ 48% เนี่ยกำลังไฟยังคงเข้าอยู่ที่ 115 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองกดนำทางไปที่โรงแรมนะครับอันนี้เรากดนำทางดูเพื่อที่เราจะได้รู้นะครับว่าถ้าเราออกเดินทางตอนเนี้ยไปถึงที่โรงแรมเนี่ยแบตมันจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่ข้างล่างนี่มันก็จะบอกไว้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราชาร์จไปแล้วเราก็คอยดูที่ตำแหน่งนี้นะครับว่าเอาสักเท่าไหร่พอนะครับซึ่งตอนนี้แบตก็ขึ้นมาที่ 51% ละเดี๋ยวกดดูระยะทางหน่อยระยะทางเป็น266กิโลเมตรนะครับนี่ตอนนี้เรายังชาร์จไม่ถึง10นาทีเลยแบตขึ้นมา 52% ละคือถ้าเราจอดไว้แล้วเราไปกินข้าวเนี่ยกว่าจะกินข้าวเสร็จเนี่ยแบตมันได้เยอะเกินที่เราต้องการแน่ๆเลยครับค่อนข้างสะดวกเลยนะครับตัวซูเปอร์ชาร์จเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูอุณหภูมิรอบๆรถระหว่างที่ชาร์จแบตนะครับเดี๋ยวเราดูผ่านกล้องจับความร้อนกันนะครับตอนนี้ระหว่างที่ชาร์จแบตนะครับจะสังเกตว่าด้านหน้าบริเวณแถวนี้นะครับมันจะมีลมระบายออกมาก็จะเป็นลมร้อนหน่อยนะครับอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ46องศา45-46องศาที่ด้านหลังก็ไม่ได้มีจุดไหนของตัวรถนะครับที่มันจะมีอุณหภูมิสูงเป็นพิเศษก็คือจะมามีอุณหภูมิสูงอยู่บริเวณล้อเนี่ยครับ30กว่าองศา30-40ก็คือรถมันวิ่งมานะครับยางมันก็จะอุ่นๆร้อนๆหน่อยเราเดินอ้อมไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับคือสังเกตว่าด้านล่างเนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นสีส้มๆหน่อยก็เพราะว่าไอ้ลมที่มันระบายออกมานะครับมันก็พัดลงไปด้านล่างอุณหภูมิบริเวณนี้ก็จะอยู่40กว่าองศานะครับอันนี้ให้ดูอุณหภูมิตัวสายชาร์จนะครับอุณหภูมิสายชาร์จอยู่ประมาณ38องศาตรงนี้นะครับถ่ายให้ดูระหว่างที่เรากำลังใช้ Tesla Supercharge อยู่อุณหภูมิตัวพลาสติกก็ปกตินะครับ31องศาก็จะมีแต่ตรงสายเนี่ยครับที่อุณหภูมิมันสูงขึ้นมาหน่อย36องศาก็อาจจะอุ่นๆหน่อยนะครับทีนี้มาเทียบกับสายเส้นที่มันไม่ได้ใช้งานของตู้ข้างๆนะครับอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ29องศาเดี๋ยวลองเดินอ้อมไปดูอีกด้านหนึ่งตรงด้านล่างนะครับตรงนี้จะได้ยินเสียงน่าจะเป็นพัดลมที่มันระบายอากาศออกมานะครับไม่ได้มีลมออกมาถ้าจับสายดูเนี่ยสายจะรู้สึกว่าอุ่นๆหน่อยนะครับเราเอากล้องถ่ายบริเวณด้านล่างดูอีกทีอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ประมาณ39องศานะครับอุณหภูมิสาย
ทีนี้กลับเข้ามาดูที่ด้านในรถกันต่อนะครับนี่เราชาร์จไปประมาณ15นาทีนะครับระยะทางขึ้นมาละ328กิโลเมตรแล้วก็เป็น 63% นะครับที่ 63% เนี่ยกำลังไฟเข้าอยู่ที่82กิโลวัตต์แล้วเราได้ไฟมาแล้วตอนนี้27กิโลวัตต์อาวนะครับมาดูที่บริเวณด้านล่างตอนเนี้ยที่รถบอกแล้วนะครับถ้าเราวิ่งไปถึงปลายทางเนี่ยแบตจะเหลือ 3% ก็คือเราชาร์จไปแค่ประมาณ15นาทีเนี่ยก็แทบจะวิ่งไปถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแต่ว่าทางที่เราจะวิ่งไปเนี่ยมันเป็นการวิ่งขึ้นเนินอย่างน้อยเราควรจะชาร์จให้ไอตัวเลขตรงเนี้ยมันมากกว่าระยะทางที่เราจะวิ่งไปนะครับ340กิโลจริงๆแล้วผมว่าชาร์จสักอาจจะ20นาทีก็พอนะครับ20นาทีเนี่ยแล้ววิ่งไปเลยอย่างน้อยนะครับยังมีTesla Supercharge อยู่ที่เซ็นทรัลลำปางอีกที่หนึ่งนะครับก็คือถ้าเราวิ่งไปถึงแถวลำปางเนี่ยแล้วคิดว่ามันจะไปไม่ถึงเชียงใหม่แน่ๆเราก็ตรงไปชาร์จต่อหรืออาจจะหาสถานีชาร์จแถวห้างฉัตรก็ได้ครับแถวลำปางเสียบชาร์จเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าไปกินข้าวในโรบินสันนะครับต้องมีสักครึ่งชั่วโมงแปลว่ากินข้าวเสร็จออกมานี่ขับสบายๆไปถึงเชียงใหม่ได้เลยนะครับตอนนี้ระยะทางเนี่ยพอดีกันละใช้เวลาไป17นาทีนะครับตรงนี้ขึ้นมาเป็น343กิโลเมตร 66% หรือถ้าเผื่อว่าเราอาจจะขับใช้ความเร็วขึ้นก็ปล่อยชาร์จไปเลยครับให้มันได้เปอร์เซ็นต์ที่มากกว่านี้ซึ่งจริงๆผมดูแล้วเนี่ยชาร์จ20นาทีโอเคเลยครับตอนนี้เราก็ชาร์จมาได้20นาทีนะครับระยะทางบนหน้าจอเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น365กิโลเมตรก็เท่านี้ไปถึงเชียงใหม่แน่ๆแล้วมาดูที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจาก29ขึ้นมา 70% เนี่ยใช้เวลาไป20นาทีนะครับเราได้ไฟเพิ่มเข้ามา32กิโลวัตต์อาวแล้วก็ถ้าตีเป็นระยะทางเนี่ยเพิ่มมาอีก217กิโลเมตรซึ่ง32กิโลวัตต์อาวเทียบกับค่าชาร์จของซุปเปอร์ชาร์จก็ประมาณ320บาทนะครับกิโลวัตต์อาวละ10บาท10สตางค์สำหรับใครที่จะเดินทางนะครับใช้เวลาชาร์จแค่20นาทีก็พอแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยชาร์จทิ้งไว้ให้มันเต็ม 100% ไปเลยเพราะเดี๋ยวผมจะเข้าไปกินข้าวก่อนนะครับอีกหน่อยเนี่ยถ้ามันมีตั้งอยู่บริเวณทางหลวงที่วิ่งตรงไปเชียงใหม่นะครับคือถ้าเราดูจากเมื่อกี้เนี่ยใช้เวลาชาร์จไม่ถึง20นาทีเนี่ยวิ่งตรงไปได้เลยนะเพราะเราจะไม่ต้องเสียไอระยะทางที่เราวิ่งมาไปกับโรบินสันกำแพงเพชรอีกสักประมาณ10กว่ากิโลนะครับด้านล่างนี้ก็จะบอกนะครับว่าถ้าเราหยุดชาร์จตอนเนี้ยไปถึงที่มูสโฮเทลที่เชียงใหม่เนี่ยแบตจะเหลืออีก 7% นะครับที่นี่ก็จะมีที่เป็น AC Charge ของ Tesla จำนวน2หัวนะครับแล้วที่เหลืออีก6หัวเนี่ยจะเป็น Tesla Supercharger นะครับตอนนี้รถชาร์จแบตเต็ม 100% ไปแล้วนะครับเรามาถึงทุ่มหนึ่งทั้งชาร์จแบตแล้วก็เข้าไปกินข้าวแล้วซื้อของอีกนิดนึงนะครับใช้เวลาไปชั่วโมง20นาทีตัวรถนี้ชาร์จเสร็จไปสักพักแล้วนะแล้วก็ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับคือมันใช้เวลาชาร์จจริงๆเนี่ย15-20นาทีขับไปต่อได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้จะแวะเข้าไปในห้างก็คือขับถึงเชียงใหม่ได้เลยใช่เดี๋ยวให้ดูที่หน้าจอนะครับนี่แบต 100% ระยะทางขึ้นมา521กิโลเมตรแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เราจะไปมูสโฮเทลเนี่ย340กิโลเมตรวิ่งไปถึงแบตจะเหลือ 35% นะครับคือตอนนี้เราชาร์จเต็ม 100% แล้วขับสบายเลยนะครับจะใช้ความเร็วสูงขึ้นก็ไม่ต้องห่วงว่าแบตจะหมดหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ขับเกิน120ขึ้นไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวพาขับออกจากโรบินสันคันนี้ช่วงล่างค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับผ่านพวกที่เป็นลูกระนาดอย่างเงี้ยกระเด้งเลยเดี๋ยวดูนะครับอันนี้กันหนึ่งขนาดว่าขับเบาๆนะ คือถ้าดูกล้องช่วงที่เราขับบนถนนมันอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่า
คันนี้ช่วงล่างมันไปทางแข็งนะครับตรงนี้นะครับถ่ายให้ดูว่าเนี่ยซุปเปอร์ชาร์จอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็เราก็จะต้องขับกลับไปอีก3ไฟแดงเพื่อกลับไปถนนสายหลักนะครับพอดีเราชาร์จเต็ม 100% มานะครับตอนนี้แบตมันยังเหลือตั้ง 98% ตรงนี้มันเลยมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าตัวรีเจนเนี่ยมันจะลดลงชั่วคราวก็คือสมมุติเราไปวิ่งขึ้นเขาเนี่ยแล้วเราไปชาร์จแบตเต็ม 100% นะครับเวลาที่เราลงเขาเนี่ยมันจะไม่มีรีเจนมาช่วยนะครับต้องระวังที่จุดนี้ไว้ด้วยอันนี้มันก็แค่แบบบอกเราว่าการรีเจนมันอาจจะน้อยลงนะครับคือปกติเวลาเราขับอยู่เนี่ยเรายกเท้ามันก็จะรีเจนช่วยเราลดความเร็วของรถลงนะครับแต่ทีนี้ช่วงเนี้ยที่มันขึ้นบอกไว้เนี่ยมันอาจจะรีเจนน้อยหน่อยมาลองเทียบความเร็วคันนี้กับ GPS นะครับตอนนี้ตั้งออโต้ไพลอตไว้ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็ดูความเร็วที่ GPS นะครับจะอยู่ประมาณ 98-99 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวจะลองเซตเป็นความเร็ว120นะครับตอนนี้พอดีด้านหน้าของเราเนี่ยมันเข้าโค้งนะครับแล้วก็มีไฟสูงออโต้เปิดขึ้นมาพอดีทีนี้เราลองเซตความเร็วเป็น120เราก็มาดูความเร็วที่ GPS นะครับ119กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอรถเนี่ยอยู่ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคันนี้ทำความเร็วได้ใกล้เคียงกับ GPS เลยนะครับตอนนี้ก็ขับมาถึงที่ตากแล้วนะครับระยะทางจากโรบินสันกำแพงเพชรเนี่ยมาตากอยู่ที่76กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่177วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับค่อนข้างจะสูงหน่อยเพราะว่าใช้ความเร็วประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เป็นการขับขึ้นเนินมาด้วยนะครับจากกำแพงเพชรมาที่ตากเนี่ยแบตเราเหลืออยู่ 81% นะครับพอดูเป็นระยะทางเนี่ยเหลืออีก424กิโลเมตรเนื่องจากเราชาร์จเต็ม 100% มาจากโรบินสันนะครับขับยาวๆสบายเลยไม่ต้องมาลุ้นว่าที่ชาร์จที่ตากเนี่ยจะว่างหรือเปล่านะครับตอนนี้มีซุปเปอร์ชาร์จเป็นของตัวเองแล้วนะครับระหว่างทางเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้นะครับคือผมใช้ออโต้ไพลอตเนี่ยแล้วก็ขับมาอยู่ที่ความเร็วประมาณน่าจะประมาณ100-110กิโลเมตรต่อชั่วโมงข้างหน้าเราเนี่ยมันมียางของรถบรรทุกนะครับที่มันแตกแล้วมันก็เป็นเศษๆอยู่บนถนนไอตอนแรกก็ไม่ได้เท่าไหร่ก็เห็นมันเป็นเศษๆเราก็ขั้นกลางอยู่ระหว่าง2เลนพอดีมันก็ยังไม่เท่าใช่แล้วมันเป็นแค่ชิ้นนะครับที่มันแตกขาดออกมาแล้วทีนี้เราขับอยู่ที่เลนขวาไปสักพักหนึ่งเจอทั้งวงเลยเนี่ยอยู่ค่อนเลนกลางไปทางขวาเลยนะครับผมก็รีบหักหลบออกไปคือยางมันเส้นใหญ่นะครับเลยต้องรีบหักหลบออกไปด้านขวาตัวรถ Tesla นี่คือช่วยดึงกลับเข้ามาให้เข้าเลนด้วยนะครับก็เคยได้ดูแต่คลิปของต่างประเทศหรืออ่านในกลุ่มนะครับที่เขาว่ารถ Tesla มันหักหลบแล้วก็ดึงกลับให้เองเพิ่งได้เจอกับตัวเองนะครับระบบนี้ก็คือถือว่าช่วยได้ดีจริงๆเลยนะครับคือตอนนั้นผมจำได้นะครับผมหักหลบออกไปแล้วก็คือเราก็จะหักหลบเพื่อไปวิ่งไหลทางนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะหักกลับกลายเป็นว่ารถช่วยดึงกลับเข้ามาเลนกลางเลยนะครับหลังจากมันพ้นไปแล้วก็ถือว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นใช่ครับแล้วก็ถ้าเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะที่บนถนนเนี่ยไม่ปกตินะไม่ว่าจะเป็นมีล้อยางรถยนต์อยู่บนถนนซึ่งเป็นอันตรายหรือว่าไฟไหม้หญ้าข้างทางอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็สามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง1586นะคะอันนี้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ call center เนี่ยรับเรื่องเราก็แจ้งรายละเอียดว่าเจอปัญหาอะไรแล้วก็อยู่ในช่วงถนนเส้นไหนระหว่างบริเวณไหนเราก็แจ้งหลักกิโลไปก็ได้นะครับถ้าไม่รู้ว่ามันคือตรงไหนใช่ค่ะเขาก็จะประสานงานให้กับเจ้าหน้าที่ในท้องที่ตรงนั้นเนี่ยเข้าไปจัดการดูแลนะคะแล้วเขาก็จะมีโทรกลับมาบอกด้วยนะว่าเขาประสานงานให้เรียบร้อยแล้วผ
เพราะก่อนหน้านี้เราเคยโทรแจ้งช่วงปีก่อนนะครับขับมาแล้วเจอ ไฟไหม้ เราก็โทรไปแจ้งก็จะประมาณนี้นะครับพอเราแจ้งไปเสร็จสักพักเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับมานะครับ ใช่ค่ะก็อันนี้ก็ถ้าเราเจออะไรผิดปกติเราก็โทรแจ้งนะคะ ก็จะช่วยให้ร่วมด้วยช่วยกันให้ถนนเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะสำหรับตัวเองและเพื่อนร่วมทาง ครับผมนี่เดี๋ยวดูตรงนี้ครับตอนนี้มันจำกัดอีกแล้ว50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วผมจะลองปรับขึ้นนะครับขึ้นไม่ได้เดี๋ยวดูที่ข้างล่างมันจะเขียนว่าความเร็วของออโต้สเตียร์ถูกจำกัดที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับช่วงบริเวณถนนตรงเนี้ยมันจำกัดไว้นะครับจำกัดความเร็วไว้ที่50แล้วไม่ให้เราปรับขึ้นเลยถ้าเราใช้ออโต้ไพลอตมานะครับนี่ก็เป็นระยะทางประมาณน่าจะสักกิโลได้แล้วมั้งครับที่มันจำกัดความเร็วไว้ซึ่งพอดู Google Map ประกอบว่าด้านย่านนี้ก็ไม่ได้มีโรงเรียนหรืออะไรที่จะมีแนวโน้มที่จะต้องจำกัดความเร็วนะคะสองข้างทางนี้ก็เป็นน่าจะเป็นป่าหรือเป็นอะไรไม่แน่ใจแต่ว่าก็มืดๆอ่ะไม่ได้มีอะไรห่างๆระยะหนึ่งถึงจะมีบ้านคนทีหนึ่งถึงช่วงนี้ก็จะเป็นบ้านคนแล้วแต่พอดีด้านหน้าเขาปลูกต้นไม้เรียงแถวกันใช่ตรงนี้เริ่มเป็นบ้านแล้วแต่เมื่อกี้ก็จะมีเป็นป่าเป็นหญ้ามืดๆเลยไม่ใช่ไฟบ้านคนซึ่งก็จะยังปรับความเร็วขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเรายังใช้ตัวออโต้สเตียร์เนี่ยพอมันเปลี่ยนจาก50เป็น80นะครับทีนี้เราจะปรับเกินได้แล้วจะมีถ้าเกิดมันเป็นป้าย50เนี่ยปรับเกินไม่ได้นะครับซึ่งพูดถึงเราเพิ่งเจอช่วงจังหวัดหลังจากออกจากตากมาสักกี่กิโลแล้วจำระยะกิโลไม่ได้นะเลยตรงคลองแม่สลิดมาสักพักครับแล้วก็เพิ่งเจออาการนี้นะครับที่มันขึ้นจำกัดความเร็วไว้ไม่แน่ใจว่ามันไปอ่านจำกัดความเร็ว50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาจากตรงไหนนะครับใช่ก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยเจอนะไม่เป็นเดี๋ยวลองใช้งานออโต้ไพลอตในตอนกลางคืนนะครับว่ามันจะทำงานได้ดีขนาดไหนตอนนี้ตั้งความเร็วไว้ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มือผมเนี่ยจะลองปล่อยจากพวงมาลัยนะครับแต่ว่าเอาไว้ใกล้ๆแล้วก็มองไปที่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะเริ่มกดจับเวลานะว่าเราปล่อยไว้นานขนาดไหนถึงมันจะเตือนตอนนี้ก็คือมือไม่ได้จับพวงมาลัยนะคะแต่ว่ารอสแตนบายใกล้ๆตอนนี้ข้างหลังเราก็ไม่ได้มีรถตามมานะครับเลยลองที่บริเวณขวาหน่อยเพราะว่าถนนจะค่อนข้างเรียบข้างหน้าเนี่ยมีการเข้าโค้งด้วยนะครับถือว่าโค้งเยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็สามารถโค้งได้ค่อนข้างเนียนอยู่นะครับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ยังคงอยู่ในโค้งนะครับตอนนี้ก็โค้งสมูทอยู่นะใช่แล้วก็ตาผมเนี่ยยังตั้งใจมองไปด้านหน้านะครับรถมันก็เลยยังไม่ได้เตือนอะไรเลยตอนนี้49 วินาทีแล้วนะครับมีวิ่งผ่านรถบรรทุกซึ่งเขายังขับห่างจากเลนกลางนั้นมันก็เลยสามารถวิ่งผ่านได้อย่างสมูทเลยไม่มีอาการชะลอแบบกระทันหันนะครับด้านหน้าก็มีไฟหน้าอัตโนมัติทำงานขึ้นมาบริเวณที่มันมืดๆด้วยนะครับนี้เมื่อกี้โค้งซ้ายแล้วก็ยังโค้งขวาต่อนะตอนนี้นี่ทำงานได้เนียนมากเลยนะครับเวลาเข้าโค้งนี่ขนาดว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับโอ้รอบนี้ปล่อยมือได้นานมากเลยนาทีครึ่งแล้วยังไม่เตือนเลยโอเคครับ1 นาที 39 วิค่อยเตือนขึ้นมาให้ใช้มือเนี่ยหมุนพวงมาลัยนะครับแล้วก็มันจะมีเตือนอีกแบบหนึ่งนะครับหลังจากที่มันเป็นอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ใจกับการขับขี่อยู่นะครับหมายถึงว่ามามองจอกลางเนี่ยมันก็จะเตือนขึ้นมาให้เราใส่ใจกับการขับนะครับให้ใส่ใจกับท้องถนนใช่เดี๋ยวผมลองมองที่จอตรงนี้นะครับคือไอ้กล้องตัวนี้แหละที่คิดว่ามันเป็นตัวที่จับนะครับอัน
นี่ตาผมก็ยังเหลข้างหน้า แล้วก็มือคอยประคองอยู่ใกล้ๆเนี่ยโปรดใส่ใจกับท้องถนนนะครับ ก็น่าจะเหมือนกับที่เป็นโมเดล3 Highland ที่อัปเดตล่าสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโดนมันเตือนจนออกจากออโต้ไพลอตน่าจะเกินสัก5 ครั้งเลยนะครับจะมีการแบนไม่ให้ใช้ออโต้ไพลอตด้วยนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ1 อาทิตย์ถ้าเกิดเราไม่จับแล้วมันเตือนบ่อยๆเนี่ยเตือนจนยกเลิกนะครับ แล้วก็วันนี้ช่วงที่ขับมาช่วงถนนสายเอเชียนะตอนที่ผมวิ่งอยู่เลนขวาแล้วมีรถอยู่เลนกลางเนี่ยก็เป็นรถเก๋งที่เขาขับปกตินะครับอยู่ในเลนกลางไม่ได้ขับมาชิดเส้นเลนด้วยคันนี้ผมก็เปิดออโต้ไพลอตขับมาอยู่ดีๆมันลดความเร็วลงเฉยเลยตอนนั้นก็งงนะครับปกติอาการเนี่ยจะเจอตอนที่เขาขับมาใกล้ๆเส้นเลนหรือเหยียบเส้นเลนหน่อยแต่วันนี้เจอกับช่วงที่เขาไม่ได้ค่อมหมายถึงเหยียบเส้นเลนมาเลยนะครับใช่แล้วก็ลดความเร็วอย่างโหบแหบเลยตกใจนิดนึงใช่ต้องคอยระวังนะครับเวลาที่เราใช้ออโต้ไพลอตเนี่ยถึงมันจะทำงานได้ดีแต่ต้องคอยสแตนด์บายตลอดเวลาเท้าเราเนี่ยต้องอยู่บริเวณคันเร่งไว้นะครับเพราะต้องเหยียบสวนมันออกไปคือมีช่วงหนึ่งผมก็ไปขับอยู่เลนซ้ายสุดเพราะตอนนั้นกำลังเทสค่าเฉลี่ยนะครับที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เลยขับอยู่ในเลนซ้ายสุดมันมีรถเหมือนออกมาจากปั๊มนะครับเขาก็ออกมาแล้วก็จะวิ่งตรงบริเวณไหลทางทั้งที่หน้ารถเขาก็ไม่ได้เกินเส้นมานะครับรถคันเทสลาเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าคันนั้นจะตัดหน้ามั้งครับมันแทบจะเบรกลงเลยนะครับตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันแล้วเดี๋ยวผมลองอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับก็คือในตัวฟังก์ชันเปลี่ยนเลนอัตโนมัติซึ่งตอนนี้เราขับอยู่ในบริเวณถนนที่มันมืดมากๆนะครับมันจะบางทีมันจะใช้ไม่ได้เดี๋ยวเปิดออโต้ไพลอตกลับขึ้นมาก่อนแล้วก็ลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมันจะขึ้นเตือนนะครับการเปลี่ยนเลนจราจรอัตโนมัติไม่สามารถใช้งานไม่พร้อมใช้งานไม่พร้อมใช้งานนะครับคือถ้าเป็นช่วงที่ถนนมืดมากๆกล้องมันอาจจะจับพวกสภาพแวดล้อมรอบรถได้ยังไม่ดีนะครับมันก็เลยไม่เปลี่ยนเลนให้โอเคตอนนี้เรามาบริเวณที่สว่างนะครับลองเปลี่ยนเลนอัตโนมัติอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมใช้งานโอเคสว่างขึ้นมาหน่อยมันก็เปลี่ยนเลนให้นะครับคล้ายๆกันกับโมเดล3 Highland ที่ผมขับมาคราวก่อนเลยนะครับถ้าเจอช่วงที่มันมืดมากๆเนี่ยพวกฟังก์ชันที่มันต้องใช้กล้องรอบคันก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับมันก็จะมีเตือนขึ้นมาบอกเราด้วยทีนี้มาลองดูโหมดการเร่งความเร็วนะครับตอนนี้เราใช้อยู่ในโหมดชิลซึ่งเวลาที่เราเร่งอย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ในความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วเราเหยียบคันเร่งมันจะออกตัวไปแบบนุ่มๆนะครับสมูททีนี้ถ้าเราลองในโหมดมาตรฐานแล้วก็เริ่มใหม่ที่ความเร็วประมาณ100 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วเราแตะคันเร่งลงไปนะครับดึงหลังติดเบาะเลยนะครับเดี๋ยวลองกดดูอีกทีคืออาการดึงนี่มาเต็มเลยนะครับถ้าจะขับให้สมูทหน่อยก็ใช้โหมดชิลนะถ้าอยากขับแบบอาการดึงเยอะๆก็ไปที่โหมดมาตรฐานนะครับน่าจะเป็นมาตรฐานของเทสลานะมาตรฐานความแรงคนขับอาจจะสนุกนะครับแต่คนนั่งหลังนี่ไม่รู้จะเมาก่อนหรือเปล่าถ้าไปในโหมดมาตรฐานแล้วกดเร่งบ่อยๆเนี่ยจริงทีนี้เดี๋ยวมาดูในอาจจะมีโหมดคำเตือนด้วยเสียงจากด้านหลังจากด้านข้างนี่นะครับโหมดเตือนทีนี้เดี๋ยวมาลองดูอันนี้กดปิดไม่ได้ด้วยใช่ทีนี้ลองดูโหมดควบคุมพวงมาลัยนะครับพอโหมดสบายเนี่ยพวงมาลัยมันจะเบาลงนะครับแล้วเราถ้าเราแค่หักพวงมาลัยนิดเดียวเนี่ยรถมันก็จะไปตามแล้วนะครับคือมันอาจจะเหมาะกับเวลาที่ขับในเมืองที่เราต้องเลี้ยวเยอะๆแต่ถ้าขับต่างจังหวัดแล้วใช้ความเร็วสูงเนี่ยคือมันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับถ้าเราเกิดแขนเราเอียงมาทางซ้ายนิดนึงมันก็ไปตามแล้วถ้าในโหมดมาตรฐานก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมา
ถ้าอยากนิ่งๆเลยเนี่ยในโหมดสปอร์ตนะครับน้ำหนักพวงมาลัยก็จะถือว่ากำลังโอเคเลยเวลาเราขับต่างจังหวัดแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะปล่อยน้ำหนักลงไปที่อาจจะมือซ้ายมากกว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอาการเหมือนตอนที่ใช้ในโหมดสบายนะครับในโหมดสบายนี่เกิดเราปล่อยน้ำหนักไปที่ทางมือซ้ายมากกว่าเนี่ยรถมันก็หักไปทางซ้ายอย่างเร็วเลยถัดมาเนี่ยที่เป็นโหมดหยุดรถนะครับมันจะปรับได้เฉพาะตอนที่เราจอดรถแล้วก็เข้าเกียร์ P นะครับคือมันจะมีในภาษาไทยเนี่ยมันเขียนว่าเคลื่อนตัวช้าที่ตัวแรกแล้วก็อันกลางเนี่ยหมุนฟรีก็คือเวลาที่เราเข้าเกียร์ดีแล้วเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับมันก็จะไหลไปได้แต่ถ้าเป็นโหมดหยุดล้อเนี่ยมันก็คือวันพีดอลนะครับพอเรายกเท้าออกเลยรถมันก็จะเคลื่อนที่ไปแล้วก็หยุดนะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนได้เฉพาะเวลาที่รถจอดแล้วก็เข้าเกียร์ P มาดูไฟหน้าของคันนี้กันนะครับตอนนี้เราขับอยู่ช่วงถนนที่มันค่อนข้างมืดเลยนะแล้วก็ตอนนี้ไฟหน้าอัตโนมัติเปิดทำงานขึ้นมานะครับพอวิ่งเข้ามาใกล้ๆรถคันข้างหน้าเนี่ยตัวไฟหน้าอัตโนมัติก็ดับลงไปนะครับเดี๋ยวเรารอช่วงที่ถนนมันโล่งกว่านี้หน่อยนะครับตอนที่ไฟหน้าอัตโนมัติก็ทำงานขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะครับจะเห็นว่ามันสว่างค่อนข้างดีเลยแล้วก็ไฟสูงเนี่ยก็ขึ้นไปสูงมากพอสมควรเลยนะครับไอ้ที่ว่าเป็น Matrix LED เนี่ยที่ก่อนจะขับออกมาผมลองเปิดไฟใส่ผนังให้ดูนะครับพอเราวิ่งบนถนนจริงเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าไอ้จุดที่มันมืดๆอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันขึ้นมาเติมเต็มได้พอดีเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีรถสวนมาอยู่ไฟหน้าอัตโนมัติก็ยังไม่ทำงานนะตัวไฟต่ำเนี่ยถือว่าแสงสว่างเนี่ยเคลียร์เลยนะครับสว่างออกไปด้านข้างทางทั้งสองข้างเนี่ยค่อนข้างกว้างไกลเลยก็ทำให้ทัศนวิสัยในการมองไปด้านหน้าแล้วก็เห็นข้างทางได้ชัดเจนดีนะครับโดยรวมเท่าที่สังเกตดูถือว่าทำงานได้ดีครับยังไม่เจออาการดีเลย์เลยนะครับเวลาที่มีรถสวนมาในเลนฝั่งตรงข้ามชอบไฟคันนี้นะรู้สึกว่าสว่างแล้วก็เห็นทางชัดทัศนวิสัยกว้างขวางดีใช่ครับคือตัวรถเนี่ยมันเป็น SUV นะครับเบาะมันจะสูงหน่อยแล้วไฟก็ส่องไปได้ไกลคือทำให้ทัศนวิสัยดีเลยทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับนี่ตอนนี้ข้างหน้าไม่มีรถนะไฟสูงอัตโนมัติเปิดขึ้นมาสว่างโล่เลยตอนนี้ขับทางไกลกลางคืนนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับทางมืดๆเดี๋ยวดูนะเจอรถด้านหน้าเนี่ยปิดลงเร็วมากเลยนะครับถือว่าไม่ดีเลย์เลยนะแล้วดูตอนที่เราแซงรถคันนี้ไปแล้วไฟสูงจะกลับมาทำงานไหมก็กลับมานะครับก็ไม่ถึงกับช้ามากบางคันเราขับไปแล้วมันเข้าช่วงถนนที่มืดอ่ะต้องรอสักพักถึงมันเปิดขึ้นมาอันนี้ก็มีรถสวนมาตรงข้ามก็ปิดลงเลยโดยรวมทำได้ดีเลยครับตอนนี้ซูมให้ดูไฟสูงนะครับอันนี้จะเห็นได้ชัดขึ้นนะดูนะครับไฟสูงมันคันเนี้ยสว่างดีมากๆจนต้องถ่ายซ้ำให้ดูนะครับบริเวณจุดนี้นะครับที่ถ้าเราจะไปเชียงใหม่เราออกซ้ายไปนี่ดูในแผนที่ตรงนี้นะครับจากจุดนี้นะครับไปที่เซ็นทรัลลำปางเนี่ยระยะทาง 5.5 กิโลเมตรใช้เวลา6นาทีนะครับเดี๋ยวจะพาขับไปดูซุปเปอร์ชาร์จที่เซ็นทรัลลำปางกันจริงๆแล้วตอนนี้แบตเราเหลืออยู่ 41% นะครับเราจะวิ่งไปเชียงใหม่เลยก็ได้นะครับแบตจะเหลือประมาณ 26% ที่เมื่อกี้มันขึ้นบอกบนหน้าจอแต่เดี๋ยวจะพาขับไปดูว่าจากโรบินสันกำแพงเพชรมาเซ็นทรัลลำปางนะครับแบตจาก 100% เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่จากตรงแยกนะครับที่เราวิ่งมาก็จะมาเจอพวกไฟแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูแล้วระยะเวลาที่ใช้เนี่ยจากแยกที่เลี้ยวไปเชียงใหม่
แล้วก็วิ่งมาเซ็นทรัลลำปางนะครับอาจจะน้อยกว่าวิ่งจากทางหลักไปตัวโรบินสันกำแพงเพชรอยู่นิดนึงนะครับอันนั้นประมาณ10 กว่านาทีอันนี้ไม่ถึง10 นาทีนะครับถ้าเรากดนำทางไปที่ซูเปอร์ชาร์จนะครับอย่างที่ก่อนหน้านี้ผมบอกเนี่ยมันก็จะปรับอุณหภูมิแบตเตอรี่ให้เหมาะสมสำหรับการชาร์จนะครับแล้วเราก็จะได้ยินเสียงผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงอะไรนะมันจะดังมาจากด้านหน้ารถเนี่ยเป็นให้เราได้ยินอยู่นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกให้เลี้ยวซ้ายออกมาทางคู่ขนานเพื่อไปเซ็นทรัลลำปางทางเข้าแรกนี้ปิดอยู่นะครับแต่เขาจะมีป้ายชี้บอกว่าจุดชาร์จเทสลาไปเข้าทางถัดไปนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 5:43 นาทีตรงทางเข้า2นะครับจะมีป้ายขาวๆที่เขียนว่าจุดชาร์จรถยนต์เทสลามาตอนห้างปิดนะครับตอนนี้ก็มืดๆเลยเดี๋ยวเราตามทางไปเรื่อยๆนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายที่จุดนี้นะครับตรงนี้อาจจะดูมืดๆหน่อยตอนนี้ถ้ามาถึงแยกนี้น่าจะเลี้ยวขวาไปหรือเปล่าแล้วก็ซ้ายที่จุดนี้นะครับจริงๆแล้วเมื่อกี้เราเลี้ยวมาผิดนะครับก็คือเราสามารถตรงมาได้เลยเดี๋ยวผมวิ่งให้ถูกทางก่อนคือไม่เคยมาที่นี่เลยนะดูจากเส้นที่พื้นมันก็ยังไม่ถูกทางนะครับคือถ้าเราเข้าทางเข้าที่1เนี่ยมันจะอยู่ใกล้มากเลยแต่พอเราเข้ามาทางเข้าที่2นะครับในตอนกลางคืนหลังห้างปิดเนี่ยมันเหมือนว่าเราจะต้องหาทางขับมาตรงนี้ให้ได้นะครับดูระยะทางตรงนี้นะครับที่ทิป A เนี่ยเราขับมาจากเทสลาที่รามคำแหง615 กิโลเมตรมาถึงเซ็นทรัลลำปางเนี่ยรวมที่วิ่งออกไปโรบินสันกำแพงเพชรด้วยนะครับอีกประมาณ10 กว่ากิโลสัก15 กิโลไปกลับก็จะได้615 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่155 วัตต์อาวร์ต่อกิโลเมตรนะครับทีนี้ถ้ามาดูจากการชาร์จครั้งล่าสุดอันนี้เราวิ่งมาจากโรบินสันกำแพงเพชรนะครับชาร์จเต็ม 100% มาเลยวิ่งมาระยะทาง259 กิโลเมตรแล้วก็ใช้พลังงานเฉลี่ยอยู่ที่172 วัตต์อาวร์ต่อกิโลเมตรนะครับซึ่งมันเป็นการวิ่งขึ้นเนินขึ้นเขามาด้วยนะครับแล้วก็ความเร็วที่ใช้เนี่ยอยู่ประมาณ110 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะใช้
พลังงานสูงขึ้นมาหน่อยตอนนี้แบตเราเหลืออยู่ 39% นะครับจากที่เราชาร์จเต็ม100มาแล้วก็ระยะทางเนี่ยเหลืออีก202 กิโลเมตรที่ผมบอกว่ามันสามารถวิ่งไปถึงเชียงใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องมาชาร์จที่นี่ก็ได้นะครับถ้าเราชาร์จเต็ม 100% มาหรือว่าชาร์จมาช่วงประมาณที่ผมบอกประมาณ70 กว่า%นะครับก็วิ่งไปถึงเชียงใหม่ได้เหมือนกันแบตอาจจะเหลือใกล้ๆหมดเลยแต่ว่าถ้าเราชาร์จมาเต็ม 100% จากโรบินสันกำแพงเพชรนะครับเมื่อกี้ที่ผมกดนำทางไปถึงที่โรงแรมเนี่ยมันบอกว่าจะเหลือแบตสักประมาณ 20% กว่าๆนะครับอันนี้นะครับบริเวณรอบๆ Tesla Supercharger ที่เซ็นทรัลลำปางนะครับก็จะตั้งอยู่ด้านหลังเลยไม่ต้องขึ้นไปลานจอดรถข้างบนนะครับเพราะว่ามันมีแต่ลานจอดรถด้านล่างก็มี Supercharger อยู่ทั้งหมด6หัวนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็น AC อยู่อีก2อันเหมือนกันกับที่โรบินสันกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ถ้าเรามาในเวลาที่ห้างเนี่ยไม่ได้ปิดนะครับเราเข้ามาทางเข้า1มันตรงมาใกล้ๆเลยก็มาถึงนะครับแต่เมื่อกี้ที่เราเข้ามาเนี่ยมันเป็นทางเข้า2นะครับเราจะต้องขับวนรอบมาค่อนข้างไกลหน่อยนะครับถ้าเราเข้ามากลางคืนเวลาที่ห้างปิดอย่างเงี้ยแล้วไอ้เส้นที่พื้นนะครับรู้สึกว่าเลน2เลนเนี่ยมันก็เป็นเลนสำหรับวิ่งไปทางนู้นเหมือนกันเมื่อกี้ผมก็เลยขับผิดเหมือนกันนะครับคือก็เลยขับมาตรงจุดนั้นก็เลี้ยวตามลูกศรที่บอกเราก็อ้อมไปมันก็วิ่งมาตรงนี้ซึ่งพอวิ่งมาถึงนี้ลูกศรก็บังคับเลี้ยวไปทางนู้นอีกแต่น่าจะเป็นประมาณว่าถ้าเวลาห้างปิดเราก็วิ่งสวนมาก็ได้นะครับเราวิ่งมาที่บริเวณทางนั้นก็ได้เมื่อกี้วิ่งมาตรงนั้นแล้วก็สวนมาตรงที่ชาร์จเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราดูลูกศรที่พื้นเนี่ยมันจะไม่สามารถวิ่งให้ถูกทางแล้วมาตรงที่ชาร์จได้นะครับตรงนี้นะครับที่เป็นหัว AC 2 อันเผื่อว่าเวลาเรามาห้างเนี่ยเราไม่อยากจะรีบชาร์จเต็มแล้วมาเลื่อนรถนะครับใช้หัว AC เนี่ยเสียบชาร์จไปก่อนแล้วก็ไปเดินห้างได้นานเลยนะครับหรืออาจจะไปดูหนังเป็นชั่วโมงเนี่ยเราก็เสียบตัวเป็น AC Type 2 ธรรมดามันก็จะใช้เวลาชาร์จนานหน่อยไม่ต้องรีบมาปลดหัวชาร์จนะครับตอนนี้ลองกดนำทางไปที่โรงแรมที่เชียงใหม่นะครับระยะทางอีก99 กิโลเมตรไปถึงเนี่ยแบตจะเหลือ 19%เพราะว่าผมมาถึงที่นี่ไม่ได้ชาร์จนะครับเดี๋ยวจะลองวิ่งไปให้ถึงที่นั่นเลยว่าแบตเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้มันประมาณว่าจะเหลือ 19%แล้วก็จากที่เซ็นทรัลลำปางนี่นะครับขับกลับไปตรงถนนไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะขับกลับไปทางนั้นแล้วก็วิ่งไปเชียงใหม่อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับถ้ามาชาร์จหลังห้างปิดแล้วเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เที่ยงคืนนะครับมันก็จะเงียบๆแล้วก็มืดๆหน่อยนะครับแต่ว่าตรงใกล้ๆที่ชาร์จนะครับเขาก็เปิดไฟให้สว่างอยู่นะระหว่างทางที่ขับมาก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่เป็นระยะนะครับตอนนี้เหลืออีก100 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยลองไปนั่งด้านหลังดูนะครับตอนนี้ก็จะหลับแล้วนะครับพามาถึงตี 1อีกแล้วตี 1ตี 2แล้วเดี๋ยวไปถึงปลายทางเดี๋ยวดูกันครับว่านั่งข้างหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับระยะทาง100 กิโลเมตรตอนออกเราน่าจะต้องกลับไปออกทางเดิมที่เข้ามานะครับที่เป็นทางเข้า2ทีนี้เราจะวิ่งตามทางไปเมื่อกี้เข้ามาก็หลงหน่อยนะครับ
คือจริงๆถ้าไม่ใช่เวลาที่ห้างปิดนะครับมันจะออกทางด้านหลังแล้วก็จะเป็นถนนที่วิ่งกลับไปถนนไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่นะครับอันนี้เขาปิดหมดแล้วเข้าออกได้เฉพาะทางเข้าที่2ด้านหน้าอย่างเดียวเมื่อกี้พอเราขับออกมาจากเซ็นทรัลนะครับเลยมานิดนึงเนี่ยมันก็จะเป็นซอยเล็กๆนะครับเพื่อที่จะลัดไปถนนด้านหลังเซ็นทรัลแล้วมันก็จะตรงไปที่ถนนไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่นะครับพอเราขับมาตามถนนเรื่อยๆนะครับก็จะมาโผล่ที่บริเวณแยกนี้นะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเป็นทางที่วิ่งไปเชียงใหม่ละผ่านห้างฉัตรแล้วก็ขึ้นผ่านช่วงทางหลวงดอยขุนตาลนะครับตอนนี้พอเข้าช่วงไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่นะครับตัว Navigate on Autopilot เนี่ยกลับมาใช้งานได้นะครับช่วงที่กำลังจะวิ่งไปผ่านห้างฉัตรนี่นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจะใช้ได้ประมาณ2 กิโลแล้วก็หมดระยะนะครับสั้นๆตอนนี้เราอยู่ช่วงทางหลวงดอยขุนตาลนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่ขับขึ้นอยู่ก็เราได้เห็นทั้งไฟสูงด้วยนะครับดูเวลามันเปิดไฟสูงขึ้นมาเนี่ยมันสว่างดีจริงๆเลยตอนนี้ความเร็วที่ใช้นี้อยู่ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลองเข้าโค้งดูก็โอเคนะรู้สึกโอเคดีคือช่วงล่างคันนี้จะออกไปทางแข็งกระด้างหน่อยนะครับแล้วก็เวลาที่เข้าโค้งอย่างโค้งตรงนี้ถ้าเข้าด้วยความเร็วนิดนึงมันจะมีอาการโยนหน่อยๆนะครับแต่คือเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200 กิโลคือคิดว่าถ้าไม่บรรทุกน้ำหนักมานะครับอาจจะรู้สึกได้ถึงอาการโยนมากกว่านี้อันนี้มีน้ำหนักมาช่วยกดไปด้วยนะครับการเข้าโค้งก็ทำได้ดีนะครับถึงแม้เมื่อกี้ผมจะบอกว่ามันมีอาการโยนหน่อยๆนึงแต่มันยังเข้าโค้งได้มั่นใจนะครับนี่เข้าโค้งที่ความเร็ว110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูตรงโค้งนี้นะครับโค้งนี้มันค่อนข้างโค้งเยอะหน่อยถ้าเราเข้าที่ความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะรู้สึกว่ามันโยนมากขึ้นนะครับถ้าเป็นโค้งแบบนี้นะครับเนี่ย
บริเวณช่วงนี้นะครับหลังจากที่ผ่านศูนย์บริการดอยขุนตาลมาเนี่ยถ้าเราเปิดออโต้ไพลอตนะครับมันจะโดนจำกัดความเร็วไว้ที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเหมือนก่อนหน้าที่ผมถ่ายให้ดูน่าจะระยะทางประมาณ 3-4 กิโลนะครับพอพ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นจำกัดความเร็ว90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเท่าที่ลองดูเนี่ยถ้าเราเข้าโค้งด้วยความเร็วประมาณสัก90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะถือว่าโอเคเลยอาการโยนเนี่ยจะน้อยลงนะครับแต่ถ้าช่วงที่มันเป็นโค้งมากๆแล้วเราใช้ความเร็วมากกว่า90ขึ้นไปนะครับจะรู้สึกได้เลยว่ารถมันจะมีอาการโยนนะครับอันนี้ในกรณีที่นั่งกันมา4คนหรือบรรทุกน้ำหนัก200 กิโลกรัมแบบนี้นะครับถ้านั่ง 1-2 คนเนี่ยอาจจะรู้สึกถึงอาการโยนได้มากกว่านี้นะครับเพราะมันไม่มีไอตัวน้ำหนักมาช่วยกดช่วงนี้ก็จะเป็นการลงเนินยาวๆแล้วนะครับคือถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยแถบรีเจนนี้ขึ้นเกือบเต็ม 100% เลยนะครับเดี๋ยวแวะชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าน้ำหนักรวมตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งเราบรรทุกปูนมาด้วย200 กิโลกรัมนะครับ2,310 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักรวมทั้งหมดตอนนี้เหลือระยะทางอีกประมาณ6 กิโลนะครับจะถึงที่โรงแรม Moose Hotel เนี่ยแล้วตัว Navigate on Autopilot นะครับกลับมาใช้งานได้ตอนนี้ก็ใช้งานได้มาเป็นระยะทาง3 กิโลเมตรแล้วนะครับสำหรับ Navigate on Autopilotรอบนี้เมื่อกี้มันเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวออกเลนซ้ายให้เองเลยนะครับไม่ถามให้เราคอนเฟิร์มเลยเหลือระยะทางอีก400 เมตรนะครับที่จะต้องเลี้ยวออกจากเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วก็ออกไปเลนขนานด้านข้างแล้วตัวระบบก็กลับมาเป็นออโต้ไพลอตปกตินะครับก่อนที่จะถึงทางออกเนี่ยนึกว่ามันจะพาออกได้นะครับเมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับมันก็เลยเตือนขึ้นมาตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าโรงแรมแล้วนะครับวันนี้รถก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะช่วงนี้อากาศทางเหนือกำลังเย็นสบายนะครับเสาร์อาทิตย์คนก็คงมาเที่ยวเยอะทีนี้เรามาสอบถามผู้โดยสารด้านหลังนะครับว่านั่งมาระยะทางเกือบ100 กิโลเมตรเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างค่ะก็ตัวเบาะเนี่ยความลึกของเบาะรู้สึกว่ากำลังดีสำหรับเชงเลยนะคือมันไม่ลึกจนเกินไปเพราะถ้าตัวเล็กแล้วแบบเบาะมันลึกบางทีนั่งแล้วมันปวดหลังแล้วก็
ตรงช่วงหลังช่วงล่างเนี่ยเขาก็ออกแบบเบาะมาให้ซัพพอร์ตค่อนข้างดีนะคะอันนี้เชงปรับเบาะแบบเอนสุดแล้วตรง headrest เนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาสามารถปรับยกขึ้นลงได้นะอันนี้ก็เลยพอลองปรับแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอเคไม่ได้ดันหัวออกมาให้มันรู้สึกอึดอัดนะก็ถือว่าโอเคพอได้อยู่แล้วก็หลังจากที่นั่งมาเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงขึ้นลงดอยขุนตาลก็ถือว่าด้านหลังเนี่ยก็มีความค่อนข้างแข็งนิดนึงแล้วก็กระเด้งบ้างค่ะก็ตามจังหวะเลยที่แบบว่า ขับพื้นผิวขรุขระแล้วก็ช่วงที่เลี้ยวโค้งทำความเร็วอะไรเงี้ยก็จะมีตัวก็ขยับตามอันนี้ก็บ้างนะตามปกติ โดยรวมแล้วคิดว่าไม่ได้ออกไปทางนุ่มแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบกระด้างตึงตังจนรู้สึกรำคาญอันนี้ถ้าใครวางแผนว่าสนใจคันนี้แล้วก็น่าจะใช้เป็น Family Car ก็คือมีคนนั่งข้างหลังเป็นประจำก็อยากชวนให้มาเทสต์ไดรฟ์นะคะแล้วก็มาลองนั่งด้านหลังดูด้วยว่าชอบไหมเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนที่วางมือเนี่ยสำหรับเชงอาจจะสูงไปนิดนึงนะแต่ว่าสำหรับคนอื่นทั่วไปเชงคิดว่าตำแหน่งความสูงน่าจะพอดีตรงนี้ก็ไซส์ของแก้วนี้ก็ให้มาใหญ่ดีนะนี้เราไม่ได้เอามาแก้วมาลองวางแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเลยในการใช้งานที่ตรง Trip A นะครับตรงนี้รีเซ็ตมาตั้งแต่เริ่มออกเดินทางที่ Tesla ลำคำแหงนะครับมาถึงโรงแรม Moose Hotel เนี่ยระยะทางทั้งหมด715กิโลเมตรใช้พลังงานรวม111กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่156วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับอยู่ในระดับกลางๆที่ผมบอกว่าสำหรับผมเองเนี่ยถ้า150ถือว่ากลางๆอันนี้ยังไม่ขึ้นไปถึง160 170เลยนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับการชาร์จครั้งล่าสุดอันนี้เราชาร์จมาจากที่โรบินสันกำแพงเพชรระยะทาง358กิโลเมตรใช้พลังงานรวม61กิโลวัตต์อาวแล้วก็พลังงานเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่169วัตต์อาวต่อกิโลเมตรซึ่งตั้งแต่โรบินสันมาเนี่ยคือผมจะขับเองแล้วก็ใช้ความเร็วประมาณไม่ต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ100ถึง120ถ้าเป็นทางโล่งๆไม่มีรถเยอะนะครับก็จะเป็น110-120ค่าเฉลี่ยมันก็เลยใกล้เคียงกับที่ผมทดลองให้ดูช่วงแรกนะครับถ้าเราใช้ความเร็วเฉลี่ย120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ168ถึง170วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับซึ่งทางที่เราวิ่งมาจากกำแพงเพชรมาถึงเชียงใหม่เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีทั้งโค้งทั้งขึ้นเนินทั้งขึ้นเขาช่วงสุดท้ายนะครับที่ขึ้นดอยขุนตาลแล้วก็ตอนนี้แบตเราเหลืออยู่ที่ 16% นะครับเหลือระยะทางที่จะวิ่งได้อีก84กิโลเมตรซึ่งระยะทางที่มันใช้ไปถึง715กิโลเมตรเนี่ยเพราะว่าเราพาแวะไปดูทั้งซุปเปอร์ชาร์จที่โรบินสันกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ซุปเปอร์ชาร์จที่เซ็นทรัลลำปางก็เพิ่มระยะทางขึ้นมารวมๆน่าจะสักประมาณ 20-30 กิโลเมตรนะครับถ้าอีกหน่อยนะมีซุปเปอร์ชาร์จอยู่ในเส้นหลักเลยเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเสียระยะทางที่วิ่งออกไปนอกทางหลักนะครับแล้วก็น่าจะเดินทางได้เร็วขึ้นกว่านี้อีกแล้วทีนี้ลองคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับจากพลังงานรวมซึ่งถ้าสมมุติผมตีเป็นค่าชาร์จกับซุปเปอร์ชาร์จล้วนๆเลยนะครับ111กิโลวัตต์อาวเนี่ยคูณหน่วยละ10 บาท 10 สตางค์นะครับก็จะอยู่ที่ 1,121 บาทหารระยะทาง715กิโลเมตรเนี่ยก็ตกประมาณกิโลละ1 บาท 56 สตางค์นะครับมันจะค่อนข้างสูงหน่อยถ้าเราเอาไปเทียบกับการชาร์จ Tesla Supercharge นะครับก็จะค่อนข้างสะดวกเวลาเดินทางไกลแต่จริงๆแล้วเวลาเราเดินทางไกลนะครับเราชาร์จจากบ้านมาก่อนอยู่แล้วตัว 100% แรกซึ่งตัวค่าเฉลี่ยต่อกิโลมันก็จะถูกลงไปอีกหรือว่าถ้าใครอยากจะประหยัดนะครับแวะชาร์จของปตท.ระหว่างทางมันก็อยู่แค่หน่วยละ 5.5 บาทนะครับถ้าเป็น off peak ตัวเมื่อกี้ที่คำนวณด้วยการคูณ10 บาท 10 สตางค์เนี่ยเราก็คูณแค่ 5.5 บาทก็ลดลงไปอีกครึ่งนึงเลยนะครับจาก 1.56 บาทก็อาจจะเหลือแค่ประมาณ 0.8 หรือ 0.7 บาทต่อกิโลเมตรนะครับสรุปการใช้งาน Tesla Model Y Long Range คันนี้นะครับวันนี้ก็ตั้งแต่ขับออกมานะก็ได้พาลองใช้งานไฟ
ฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Navigate on Autopilot นะครับที่มีคนคอมเมนต์มาในคลิปของโมเดล3 Highland นะครับที่อยากจะรู้ว่ามันใช้งานได้ช่วงไหนบ้างนะครับก็ได้คือผมพยายามลองกดเปิดตามช่วงถนนต่างๆดูเรื่อยๆนะครับก็ได้เห็นแล้วว่ามันใช้งานได้บนช่วงมอเตอร์เวย์นะครับที่เราออกจากรามคำแหงมาเนี่ยบนมอเตอร์เวย์หมายเลข9นะครับพอหลุดออกจากมอเตอร์เวย์มาเข้าบางปะอินนะครับที่เป็นถนนสายเอเชียเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับไปใช้งานได้อีกทีเนี่ยหน้าเซ็นทรัลอยุธยาระยะทางประมาณ 4-5 กิโลเมตรแล้วก็หมดไปนะครับใช้งานไม่ได้มาใช้งานได้อีกทีจะอยู่ประมาณช่วงลำปางนะครับที่เราขับออกจากเซ็นทรัลลำปางมาเนี่ยเราก็มาทางถนนด้านหลังนะครับมาเลี้ยวเข้าถนนไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่ช่วงนั้นน่ะจะใช้งานได้ระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรแล้วก็หายไปนะครับมาเป็นออโต้ไพลอตธรรมดาแล้วก็กลับมาใช้ได้อีกทีช่วงใกล้ๆถึงโรงแรมนะครับเหลือประมาณ6 กิโลเมตรเนี่ยจะมาถึงมูสโฮเทลมันก็ใช้ได้ระยะทางประมาณสักน่าจะ5 กิโลเมตรนะครับประมาณ 4-5 กิโลเมตรช่วงที่มันจะออกจากซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยผมก็นึกว่ามันจะพาออกได้กลายเป็นว่ากำลังจะถึงทางออกอยู่แล้วก็ยกเลิกกลายมาเป็นออโต้ไพลอตธรรมดานะครับอันนี้ก็พอได้เห็นนะครับคร่าวๆว่ามันใช้งานช่วงไหนได้บ้างแล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่องค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับที่เราพาลองดูในความเร็วต่างๆเนี่ยช่วงความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับบรรทุกน้ำหนักมาขนาดนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่117 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรก็ถือว่าน้อยนะครับในรถคันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ใส่ล้อขนาด20 นิ้วด้วยแล้วก็ในความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ140 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับก็สูงขึ้นมาอีกหน่อยแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ประหยัดนะครับจัดการได้ดีมากใช่ก็คือตรงนี้นะครับที่เป็นจุดเด่นของ Tesla นะครับทั้งเรื่องซอฟต์แวร์การขับขี่ทั้งเรื่องการจัดการพลังงานนะครับคือแบตเนี่ยไม่ต้องขนาดใหญ่มากแต่ไปทำให้ใช้พลังงานเนี่ยได้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ประหยัดนะครับมันก็เลยทำให้วิ่งได้ไกลนะครับรวมถึงเราก็ได้พาลองใช้งานตัวซูเปอร์ชาร์เจอร์นะครับคือวันเนี้ยเดินทางแบบสบายใจมากๆเลยนะครับถึงแม้จะเสียเวลาเลี้ยวออกไปที่โรบินสันกำแพงเพชรอีกนิดหน่อยนะแต่ว่าพอมันไปถึงเนี่ยโอ้โหมีซูเปอร์ชาร์จตั้งหลายหัวให้เราชาร์จนะครับแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยที่ผมลองให้ดูจริงๆถ้าเราจะไม่ได้แวะนู่นแวะนี่เหมือนที่ผมพาแวะวันนี้นะครับชาร์จ 15-20 นาทีวิ่งมาถึงที่เชียงใหม่ได้เลยนะครับก็เป็นจุดเด่นของ Tesla อีกอันนึงนะครับที่เขามีตัวซูเปอร์ชาร์จเน็ตเวิร์กของเขาเนี่ยถ้าในอนาคตนะครับเขาตั้งได้ครอบคลุมทั่วประเทศนะคนที่ใช้ Tesla แล้วเดินทางไกลนะครับจะได้ประโยชน์ตรงจุดนี้มากกว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องจุดชาร์จเยอะนะครับก็คือการใช้งานที่มันง่ายมากๆที่ผมบอกถ้าใครที่อาจจะซื้อให้พ่อแม่ใช้งานนะครับแล้วกลัวว่าถ้าเขาต้องไปเปิดแอปหรือใช้แอปหลายๆแอปเพื่อสแกนแล้วมันยุ่งยากนะครับใช้ Tesla ไปถึงยกมาเสียบชาร์จเสร็จถอดแล้วก็ไปวางง่ายกว่าเติมน้ำมันอีกนะครับผมแล้วก็ทีนี้จะเป็นเรื่องอัตราเร่งการขับขี่ต่างๆนะครับก็คือตรงนี้หายห่วงคือพอเราลองในโหมดมาตรฐานนะแค่แตะคันเร่งลงไปเนี่ยหลังติดเบาะเลยนะครับ0-100 กิโลเมตรภายใน5 วินาทีเนี่ยโอ้โหอัตราเร่งนี้แรงดีมากๆแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าสมมุติว่าที่เมื่อกี้บอกว่าถ้าซื้อให้พ่อแม่ใช้งานล่ะเราก็เลือกที่โหมดชิลนะครับเวลาที่เรากดคันเร่งลงไปเนี่ยมันก็สามารถออกตัวได้อย่างสมูทนะใช่ก็นุ่มนวลอยู่ใช่แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของช่วงล่างนิดหน่อยที่คันนี้มันจะออกไปในทางแข็งกระด้างหน่อยนะครับขนาดว่าเราบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มอีก200 กิโลนะครับมันช่วยกดไว้ก็ยังรู้สึกถึงอาการแข็งคือถ้าขับคนเดียวหรือ2 คนก็อาจจะแข็งกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับก็ในเรื่องของช่วงล่างมันก็สามารถเปลี่ยนกันได้นะครับไอ้ตรงนี้ก็
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วย ใช่ใช่ก็อยากให้มาลองเทสต์ไดรฟ์ดูค่ะว่ารสชาติแบบเนี้ยชอบหรือเปล่านะมันแบบว่าถูกจริตกับเราไหม ครับผมส่วนสำหรับผมเนี่ยก็ยังจะมีประเด็นในเรื่องเบาะอีกนิดนึงนะครับที่เคยพูดเวลาที่ขับ Tesla เนี่ยถ้าเป็นเบาะไอตัวรุ่นเก่าของเขานะครับคือผมนั่งแล้วจะรู้สึกว่ามันปวดหลังอ่ะวันนี้พยายามปรับแล้วก็ดีขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็ยังปวดหลังตรงด้านล่างหน่อยที่วันนี้พยายามปรับให้มันดันหลังมาแล้วแต่ก็ช่วยขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีปวดอยู่ตรวจเรื่องไอ้ดันหัวเนี่ยหลังๆเริ่มรู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วมันไม่ได้รู้สึกเหมือนช่วงแรกที่เคยลองไอ้เบาะตัวนี้แล้วรู้สึกมันดันหัวนะอะไรประมาณเนี้ยใช่ใช่ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะว่าวันนี้ก็พยายามลองปรับเบาะให้มันเหมาะเพราะก็ยังดีที่ว่าเบาะของที่นั่งข้างคนขับเนี่ยเขาปรับได้ทั้งบริเวณตรงอันนี้สมมติตรงนี้เป็นเบาะใช่ไหมก็ปรับขึ้นลงตรงนี้ได้ด้วยแล้วตรงนี้ก็ปรับขึ้นลงได้มันก็เลยพอจะหาจุดที่มันแบบนั่งแล้วโอเคขึ้นนะบริเวณใต้เข่านะครับถ้าเรานั่งทางไกลเนี่ยถ้ามันเบาะมันสามารถปรับอยู่ในระดับที่มันรองรับเข่าได้ดีมันก็ทำให้นั่งแล้วไม่ค่อยเมื่อยขานะซึ่งมันต้องปรับคู่ไปกับตรงที่ก้นนั่งด้วยคือก้นให้มันขึ้นลงได้เพราะว่าถ้าแบบว่าส่วนตัวคือถ้าบริเวณตรงก้นเนี่ยมันต่ำกว่าที่รองตรงใต้เข่าเนี่ยบางทีมันกลายเป็นแบบยุบลงไปแล้วมันปวดหลังง่ายใช่มันก็เลยดีตรงที่มันปรับได้ทั้งคู่คือใต้เข่าด้วยแล้วก็ตรงบริเวณตรงก้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่นั่งมาก็เลยยังไม่ค่อยรู้สึกเมื่อยหลังสักเท่าไหร่นะจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าดีกว่าตอนที่นั่งตัว Rear Wheel Drive ใช่ตอนที่เราได้ลองครั้งแรกๆจะไม่ค่อยโอเคกับเบาะของ Tesla เลยนะครับพอช่วงหลังก็รู้สึกโอเคขึ้นแต่ยังเสียดายนะครับในรุ่นเก่าเนี่ยมันยังไม่มีแอร์ออกมาที่เบาะใช่ในตัวโมเดล3นะอันนั้นเป็นเบาะที่ผมชอบเลยมันโอเคละสำหรับผมนะคือเรื่องเบาะเนี่ยก็พูดยากนะครับคือผมก็เคยคุยกับคนอื่นที่เคยลองใช้งานผมก็บอกอาการว่าผมไม่ชอบที่มันดันหัวหรือปวดหลังแต่เขาก็ไม่มีอาการนี้ใช่ขึ้นอยู่กับสรีระของเราด้วยนะคะต้องมาลองใช่ต้องไปลองดูนะครับอันนี้ผมในรีวิวนี้เราก็คือพาลองพวกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานหรือให้ดูการใช้งานพวก Tesla Supercharge นะครับให้พวกนั้นนะเป็นจุดหลักนะครับส่วนพวกเรื่องความรู้สึกของตัวรถเนี่ยความแข็งกระด้างหรือเรื่องเบาะนะครับก็แล้วแต่คนไปนะครับแม้แต่ใน Tesla Model 3 Highland ที่ผมว่าเฮ้ยมันนั่งสบายมากๆผมชอบมากเลยในตัวนั้นก็ยังเห็นในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าเขานั่งแล้วมันก็ยังรู้สึกดันหัวไม่ค่อยโอเคอันนี้มันต้องแล้วแต่คนจริงๆเลยนะครับถ้าเป็นเรื่องเบาะใช่ค่ะก็ต้องมาลองนะเพราะโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าการเดินทางจากกรุงเทพมาเชียงใหม่วันนี้เชงก็รู้สึกโอเคอยู่นะคือมันมีความแข็งกว่าคันอื่นที่เรานั่งนิดนึงส่วนตัวที่รู้สึกนะคะแต่ก็ยังรู้สึกว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลด้วยใช่ถึงแม้ว่าวันนี้เราเดินทางระยะทางตั้ง700กิโลเมตรนะครับคือที่เราเลือกเป็นเชียงใหม่เนี่ยมันจะไกลเหนื่อยก็เหนื่อยจริงนะก็คือถ้าคันไหนที่นั่งไม่ค่อยสบายมันก็จะได้รู้ไปเลยนะครับว่ามันเหนื่อยแล้วก็คันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือไฟที่มันเป็น Matrix LED นะคือตอนที่เราเคยใช้ไอตัว Rear Wheel Drive อันนั้นมันยังไม่เข้าใจว่ามันน่าจะยังไม่เป็น Matrix นะที่เราขับไปทางใต้ก็รู้สึกว่าไฟสูงมันก็โอเคแหละแต่มันไม่เหมือนวันนี้นะที่ลองที่ผมก็เปิดให้ดูตั้งแต่ก่อนออกเดินทางนะครับที่ให้เห็นว่ามันเป็นชั้นเป็นแมทริกแล้วก็พอใช้งานจริงเนี่ยช่วงถนนที่มืดนะการเปิดไฟสูงของเขาก็ทำได้ดีนะครับจังหวะในการเปิดคือมันไม่มีรถสวนมาไม่มีรถอยู่ด้านหน้าไฟสูงก็เปิดขึ้นมาแล้วมันครอบคลุมในจุดที่มืดทั้งหมดเลยใช่ใช่ถือว่าความสว่างของไฟแล้วก็ระยะที่ไฟส่องเนี่ยอิมเพรสซีฟนะรู้สึกประทับใจทัศนวิสัยดีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างสองข้างทางใช่จะเห็นว่าผมพยายามถ่ายให้ดูหลายรอบเพราะมันโอเคจริงๆถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีตัว Adaptive นะครับที่มันจะคอยส่องไปตรงนู้นตรงนี้ให้แต่ไอไฟที่เป็น Matrix มันขึ้นเต็มพอดีเลยเลยถ่ายให้ดูหลายทีนะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ประทับใจมากๆในคันนี้ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องขนาดพื้นที่ของห้องโดยสารนะครับที่โมเดล Y พอคนที่ไปดูกันแล้วก็จะชอบตรงที่
ห้องโดยสารเขาใหญ่จริงๆพื้นที่เก็บของก็เยอะมาก ใช่ พื้นที่เก็บของด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ยังมีด้านล่างนะครับที่ใส่ของได้อีกอันนี้คือเป็นจุดเด่นของโมเดล Y เลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเหมาะกับการเป็น Family Car หรือว่าถ้าเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่ต้องขนของขนอะไรเยอะอย่างเช่นสมมติตีกอล์ฟเนาะอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์อะไรที่มันค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ยค่ะก็คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันรู้สึกว่าเหมาะ ใช่เพราะว่ายิ่งพอพับเบาะหลังมาอีก ใช่ พื้นที่ราบเรียบเลยนะครับ เรียบเป็นแฟลตเพราะเราเคยไปลองแบบเอาฟูกลงแล้วก็นอนทั้งคืนมาแล้วอ่ะ ใช่ ถือว่านี้ก็ดีนะคะ แคปโหมดก็ทำได้ดี ใช่ก็สามารถไปดูแคมโหมดได้ในคลิปนั้นด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ยังกังวลนะครับเรื่องศูนย์ซ่อมซ่อมสีซ่อมตัวถังนะครับตอนนี้เขาก็มีแผนที่กำลังจะเปิดเพิ่มเร็วๆนี้นะครับก็คือที่ศรีนครินทร์แล้วก็ที่ราชพฤกษ์นะครับ ใช่ เพิ่มขึ้นมาอีก2ที่ศูนย์ที่ได้รับการรับรองจากทาง Tesla Thailand นะคะครับใช่แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีแพลนไปเปิดที่อื่นๆ เพิ่มเติมนอกเหนือจากในกรุงเทพอีกก็ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรานะคะและอยู่ร่วมกันจนมาถึงจุดนี้นะคะก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามช่อง CG Go แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะคะสามารถแชร์ให้เพื่อนของคุณได้นะคะถ้าเขากำลังสนใจรถคันนี้อยู่นะคะก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับเดี๋ยวพาดูไฟรอบๆคันของคันนี้นะครับเริ่มจากบริเวณโคมไฟด้านหน้านะครับตัวโคมไฟตัวเนี้ยเป็น Matrix LED ด้วยนะครับที่เราพาขับไปแล้วก็ให้ดูไฟสูงนี่มันทำงานได้ดีมากนะครับคันนี้แล้วก็ในตัวโคมนี้นะเวลาที่เราเปิดไฟสูงก็จะสว่างออกมาจากตรงนี้ครับด้านใต้นี้ก็ตอนนี้เปิดไฟกระพริบไว้ให้ด้วยนะครับไฟฉุกเฉินเวลาเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะติดอยู่บริเวณนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับตรงกล้องด้านข้างตรงนี้ก็มีไฟเลี้ยวด้วยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะทีนี้มาดูกันต่อที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยตอนนี้เวลาที่เราเหยียบเบรกนะครับไฟตรงด้านบนนั้นก็จะติดขึ้นมาด้วยแล้วก็ตรงนี้ตอนนี้ในกล้องมันอาจจะดูสว่างๆหน่อยนะครับเป็นไฟสีแดงแล้วก็ไฟตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวตรงนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกหลังนะครับเราต้องกดเปิดด้วยถึงมันจะติดขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเวลาเราใส่เกียร์ถอยมันก็จะมีไฟสีขาวติดขึ้นมาตรงนี้นะครับอันนี้เป็นไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับสำหรับระยะจากพื้นของคันนี้นะครับถ้าเป็นด้านหน้าตรงจุดนี้ถึงพื้นนะครับจะอยู่ประมาณ15เกือบ16เซนแล้วก็ถัดมานะครับด้านข้างตรงจุดนี้เนี่ยถึงพื้นก็ประมาณ15-16เซนนะครับทีนี้จุดที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะครับก็คือตรงนี้ตรงเนี้ยประมาณ12เซนนะครับส่วนด้านหลังประมาณด้านใต้ตรงนี้จะอยู่18เซนแล้วก็บริเวณตรงปลายนะครับที่จุดนี้26เซนจากพื้นครับเดี๋ยวลองเสียงลำโพงคันนี้กันนะครับค่ะก็เวลากดที่ลำโพงเนี่ยจะมีนอกจากปรับความดังแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะมีให้กดการตั้งค่านะคะซึ่งตรงนี้โทนเนี่ยก็ตั้งซับได้ตั้งค่าเบสกลางแหลมแล้วก็ระหว่างตรงนี้ได้ด้วยก็จะมีเรื่องของเสียงสมจริงอย่างตอนนี้เราเซตเสียงสมจริงไว้ระหว่างมาตรฐานกับสูงแล้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติดูเดี๋ยวนะเป็นอัตโนมัติแล้วก็ตรงนี้เราเลือกระดับไว้ประมาณนี้นะคะลองฟังกันเลยเบสซับเขาก็มาเต็ม
งนี้ ให้ฟีลที่รู้สึกว่าถ้าเอาหนังมาเปิดเนี่ย น่าจะ อลังการใช้ได้เลยนะ ใช่ เวลาดูหนังเสียงน่าจะกระหึ่มใช้ได้เลยเดี๋ยวลองเพลงนี้ ตัดไปแบบแน่นๆ โอ้โห เพลงสไตล์แดนซ์สไตล์เน้นเบสนี่เข้าเลยนะเหมาะ เดี๋ยวลองเพลงที่เน้นเสียงดนตรีนะคะ ก็รู้สึกว่ามีมิติเหมือนกันนะ แล้วก็ลองเพลงที่เน้นเสียงนักร้อง I feel so strange thinking about you. After all the wrong you've done to me, I can't go on feeling like I do. 'Cause my heart loves you. Don't waste my time. 'Cause someone like me you'll never find. I thought we had a good thing. I was wrong and now I'm smooth. โอ้ชอบเบสคันนี้อยู่นะเนี่ย All the time I think of you, holding on to someone new. ลองเพลงช้าที่เน้นเสียงนักร้องอีกสักเพลงหนึ่งนะคะ You're teaching me with my imperfection. เป็นไง เสียงดีเลยนะครับคันนี้ When I run the เวลาเอาไปจอดแคมป์โหมดแล้วก็เปิดเพลง ฟังนอนไปด้วยนี่ชิลเลย ใช่ เปิดดูหนังก็อลังการอีก เดี๋ยวนอนดูดาวเนาะนั่งริมทะเล เปิดเพลงคลอ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เครื่องเสียงเนี่ยประทับใจในท็อป 5 ของเชงนะคะ เดี๋ยวมาลองใช้งานโหมดซัมมอนนะครับ เราสามารถเปิดที่แอปเราขึ้นมาแล้วมันจะมีโหมดซัมมอน ถ้าเวลาที่เราไปจอดรถเนี่ยแล้วขนาดช่องมันแคบๆนะครับ อาจจะติดเสาอยู่ข้างนึง แล้วทำให้เราขึ้นลงยากเนี่ยเราสามารถจอดไว้ก่อน แล้วก็กดให้รถมันถอยเข้าไปจอดได้ แล้วเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ สมมุติเรากลับมาที่รถ
ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับเลื่อนหน้าแล้วก็ถอยหลัง เรากดปุ่มค้างไว้รถก็จะเลื่อนออกมานะครับพอเราปล่อยมือรถก็จะหยุดนะครับแล้วก็สมมุติว่าเราจอดรถเสร็จเราจะให้รถถอยเข้าซองนะครับก็กดค้างไว้รถก็จะถอยไปจนหยุดนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ปล่อยมือมันก็หยุดเองนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองยืนอยู่หน้ารถสมมุติเรายืนอยู่หน้ารถแล้วเรากดเรียกมันออกมามันจะออกมาหรือเปล่าเหลือระยะอยู่ประมาณ40 เซนนะครับมันก็จะหยุดก็ไม่ชนนะครับช่วงที่ผมขับมาจุดชาร์จนะครับตอนที่แบตมันเหลือสักประมาณ 5% เนี่ยระยะทางบนหน้าจอตรงนี้นะครับมันจะขึ้นว่าเหลืออีก29 กิโลเมตรที่จะวิ่งได้แล้วผมต้องวิ่งมาที่จุดชาร์จนี้ระยะทาง17 กิโลก็เลยลองเทียบกันดูนะครับว่าวิ่งมา17 กิโลเนี่ยมันจะหายไปใกล้เคียงกับระยะที่มันโชว์หรือเปล่าก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับใช้ความเร็วประมาณ70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งมา17 กิโลแบตก็เหลืออยู่12 กิโลเมตรหักลบกันพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกำลังไฟในการชาร์จตั้งแต่2 ถึง 100% นะครับที่ 2% นะครับกำลังไฟขึ้นที่250 กิโลวัตต์อันนี้ได้ตามสเปคเลยนะครับแล้วก็ช่วงที่เราขับมายังจุด Tesla Supercharger เนี่ยตัวแบตก็จะมีการปรับสภาพนะครับให้อุณหภูมิอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อที่จะได้รับกำลังไฟได้สูงที่สุดนะครับตอนที่เราเริ่มชาร์จที่แบต 2% นะครับระยะทางมันเหลืออยู่12 กิโลเมตรอันนี้เราชาร์จไปประมาณ1 นาทีได้ระยะทางขึ้นมาเพิ่มเป็น44 กิโลเมตรก็บวกมา32 กิโลเมตรละเมื่อกี้ช่วงที่ได้250 กิโลวัตต์เนี่ยอยู่แค่ประมาณแถวๆ 2-3% เองแล้วก็ค่อยๆลดลงนะครับที่มุมด้านขวานะครับก็บอกว่าถ้าเราต้องการชาร์จเต็ม 100% เนี่ยใช้เวลา1 ชั่วโมง 5 นาทีเดี๋ยวลองมาเทียบดูกันนะครับว่ามันจะใกล้เคียงกันหรือเปล่าเราเริ่มชาร์จตอนประมาณบ่ายโมงพอดีเลยชาร์จจาก 2% ขึ้นมา 20% นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณ4 นาทีเราได้ระยะทางมาเพิ่มเป็น106 กิโลเมตรคือชาร์จไป4 นาทีนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก94 กิโลเมตรตอนนี้ที่ 30% นะครับกำลังไฟลดลงมาเหลือ150 กิโลวัตต์แล้วก็เราชาร์จไปแล้ว7 นาทีนะครับตอนนี้เราชาร์จมาได้10 นาทีนะครับแบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 37% ก็ได้เพิ่มมาอีก 35% แล้วก็ระยะทางที่เราได้เพิ่มมานะครับ180 กิโลเมตรถ้าเราขับที่ความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ขับได้ใกล้เคียงอยู่นะครับอาจจะขับได้สัก160 กิโลเมตรถึง170นะครับถ้าขับนิ่งๆ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตัวเลขที่โชว์ตรงนี้ครับมันเป็น WLTP ก็ค่อนข้างจะวิ่งได้ใกล้เคียงนะครับตอนนี้ 40% นะครับกำลังไฟอยู่ที่111 กิโลวัตต์แล้วก็เราชาร์จมาแล้ว11 นาทีนะครับตอนนี้ 45% นะครับกำลังไฟเนี่ยลดลงต่ำกว่า100 กิโลวัตต์ลงมาเหลือที่99 กิโลวัตต์นะครับแล้วเราชาร์จมาแล้ว14 นาทีตอนนี้ชาร์จไปแล้ว15 นาทีนะครับแบตจาก 2% ขึ้นมาเป็น 48% แล้วก็ระยะทางที่เราได้เพิ่มมานะครับ239 กิโลเมตรก็เอาง่ายๆนะครับก็คือชาร์จไป15 นาทีเราสามารถขับต่อได้อีก200 กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้แบตขึ้นมาที่ 50% นะครับใช้เวลาชาร์จไป16 นาทีเราได้ไฟเพิ่มเข้ามาในแบตอยู่ที่37 กิโลวัตต์อาว
ส่วนตัวเลขตรงกลางนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะว่ามันขึ้นเป็น620กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือถ้าเราชาร์จที่กำลังไฟเท่านี้ตลอดนะครับใน1ชั่วโมงเนี่ยจะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมา620กิโลเมตรแต่เวลาเราชาร์จไปเรื่อยๆนะครับพอแบตมันเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยกำลังไฟมันก็จะค่อยๆลดลงไอตัวเลขนี้มันก็จะค่อยๆลดลงตามนะครับตอนนี้ชาร์จไปแล้ว20นาทีนะครับแบตขึ้นมาเป็น 57% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่88กิโลวัตต์ทีนี้เรามาดูระยะทางเราได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาอีก286กิโลเมตรนะครับที่แบต 60% นะครับกำลังไฟเหลืออยู่83กิโลวัตต์แล้วก็เราชาร์จมาแล้ว21นาทีระยะทางที่ได้เพิ่มมานะครับ299กิโลเมตรก็คือถ้าเราวิ่งไปถึง Tesla Supercharger เนี่ยแล้วเหลือเปอร์เซ็นต์แบตน้อยๆนะครับใช้เวลาชาร์จประมาณ22นาทีเราจะขับต่อได้อีก300กิโลเมตรโดยประมาณนะครับจะขับได้ใกล้เคียงตัวเลขตรงเนี้ยต้องใช้ความเร็วประมาณ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่แบต 65% นะครับกำลังไฟเหลือ76กิโลวัตต์แล้วก็เราชาร์จมาแล้ว24นาทีนะครับระยะทางที่ได้เพิ่มมาคือ326กิโลเมตรตอนนี้แบตเตอรี่ 70% นะครับกำลังไฟเนี่ยยังเข้าอยู่72กิโลวัตต์แล้วก็เราชาร์จมาแล้ว27นาทีได้ระยะทางเพิ่มมาอีก351กิโลเมตรนะครับรวมกับของเดิมก็เป็น365กิโลเมตรตอนนี้แบต 75% นะครับกำลังไฟลดเหลือ60กิโลวัตต์แล้วก็เราชาร์จมาแล้ว31นาทีระยะทางที่ได้เพิ่มมาอีก379กิโลเมตรตอนนี้เราชาร์จไป35นาทีนะครับจาก 2% มาถึง 80% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยลดเหลือ47กิโลวัตต์ระยะทางที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยได้อีก400กิโลเมตรซึ่งถ้าสมมุติเราเดินทางขึ้นเหนือนะครับไปถึงที่โรบินสันกำแพงเพชรเราวิ่งไปต่ออีกประมาณสัก350กิโลเมตรก็ถึงเชียงใหม่แล้วก็แปลว่าเราชาร์จถึง 80% นี่ก็สามารถขับไปถึงเชียงใหม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ทำความเร็วสูงมากซึ่งสำหรับ Tesla Model Y ตัว Long Range แล้วก็ Performance นะครับแบตเตอรี่จะเป็น NMC เขาก็โดยปกติถ้าเราใช้งานประจำวันก็แนะนำให้ชาร์จประมาณ 80% ก็พอนะครับเพื่อจะเป็นการถนอมอายุแบตเตอรี่แต่ว่าถ้าเราเดินทางไกลแล้วเส้นทางที่จะเดินทางเนี่ยมันมีสถานีชาร์จน้อยก็อาจจะชาร์จ 100% ได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่านานๆเราอาจจะเดินทางไกลๆทีนะครับแล้วก็พอมัน 80% เนี่ยกำลังไฟมันลดเหลือ45กิโลวัตต์ก็ถือว่าค่อนข้างช้าแล้วถ้าเราจะรอจนชาร์จเต็ม 100% นะครับก็เสียเวลารออีกตั้ง25นาทีมันถือว่าค่อนข้างนานนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 90% นะครับเราใช้เวลาชาร์จมาทั้งหมด48นาทีจาก 2% มา 90% แล้วก็ไฟที่เข้ามานะครับ68กิโลวัตต์อาวกำลังไฟเหลืออยู่ที่33กิโลวัตต์ระยะทางที่ได้เพิ่มมาอีก457กิโลเมตรนะครับรวมกับของเดิมตอนนี้เป็น470กิโลเมตรตอนนี้ชาร์จมา55นาทีนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมา 95% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยเหลืออยู่ที่25กิโลวัตต์ที่ 99% นะครับกำลังไฟเหลืออยู่12กิโลวัตต์แล้วก็เรารับตอนนี้ไฟที่เราได้มานะครับ75กิโลวัตต์อาวระยะทางที่จะวิ่งได้โชว์ตรงนี้ว่า514กิโลเมตรตอนนี้ชาร์จเสร็จแล้วนะครับแบตเตอรี่ 100% เราใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด1ชั่วโมง13นาทีแล้วก็ได้ไฟเข้ามาที่แบตเตอรี่เนี่ย76กิโลวัตต์อาวดูระยะทางนะครับระยะทางเนี่ยโชว์ว่าจะวิ่งได้ทั้งหมด520กิโลเมตรผมลองดูสเปคในเว็บ EV Database นะครับเขาบอกว่าขนาดแบตเตอรี่เนี่ยมันคือประมาณ 78.1 กิโลวัตต์อาวแต่ว่าที่ใช้ได้จริงๆเนี่ยคือ75กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็พอเราลองชาร์จจาก 2% มาถึง 100% นะครับตรงเนี้ยมันโชว์ว่าเราชาร์จไฟเข้ามาที่76กิโลวัตต์อาว